Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. ท่านพี่น้องที่ติดตามรับชมรายการซิรอตัลมุสตะกีมทุกท่านครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์อัลฮัมดุลิลละห์ครับชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับที่อัลลอฮ์ได้เปิดโอกาสครับให้รายการซิรอตัลมุสตะกีมนะครับได้กลับมาพบกับพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่พี่น้องอย่าเพิ่งแปลกใจนะครับเพราะว่ารูปแบบรายการนะครับหรือว่าผู้ดำเนินรายการอาจจะมีลักษณะที่เปลี่ยนไปบ้างนะครับวันนี้ผมบุคอรินกะรีมีครับมารับหน้าที่นะครับรับผิดชอบในเรื่องของการดำเนินรายการในวันนี้นะครับกับรายการซิรอตัลมุสตะกีมนะครับที่นั่งข้างๆผมในวันนี้นะครับกับวิทยากรที่จะมาร่วมรายการซิรอตัลมุสตะกีมนะครับกับน่าจะเป็นรูปแบบการจัดรายการอีกรูปแบบหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะมีเหตุผลนะครับมาพูดคุยกับท่านพี่น้องครับตอนนี้ความมือของผมครับมานั่งอยู่แล้วนะครับอาจารย์ยูซุฟศรีมาลาครับนั่งอยู่กับผมข้างๆขวาทางด้านผมนะครับแล้วก็ด้านซ้ายของผมครับอาจารย์นาอีมวงเสงี่ยมครับเชิญอาจารย์ได้ทักทายกับพี่น้องเบื้องต้นครับBismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ความสันติสุขความเมตตาและความจำเริญจากอัลเลาะห์จงประสบแด่พี่น้องทุกท่านครับครับตอนนี้พี่น้องอาจจะสงสัยว่าทำไมอาจารย์นาอีมอาจารย์ยูซุฟครับและผมบุคอรินกะรีมีมานั่งในรายการซิรอตัลมุสตะกีมแทนเชคริดอครับกับอาจารย์อัดนันนาแซครับเนื่องจากช่วงนี้นะครับเชคริดออัลมัดซามาดีนะครับผู้อำนวยการสถานีวัชแนลนะครับนักวิชาการหลักของเราที่ได้มาทำรายการซิรอตัลมุสตะกีมนะครับได้เดินทางนะครับไปกับครอบครัวนะครับเป็นภารกิจครอบครัวนะครับที่ได้เดินทางไปต่างจังหวัดนะครับเลยไม่สะดวกที่จะมามีส่วนร่วมในการจัดรายการซิรอตัลมุสตะกีมในวันนี้นะครับผมบุคอรินกะรีมีครับกับอาจารย์นาอีมนะครับแล้วก็อาจารย์ยูซุฟศรีมาลาเนี่ยมารับผิดชอบทำหน้าที่ตรงนี้แทนนะครับซึ่งในวันนี้นะครับก็ยังคงมีเรื่องราวนะครับที่จะมานำเสนอกันให้พี่น้องอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็จะมีส่วนที่พี่น้องจะส่งคำถามเข้ามาทางรายการของเรานะครับในครั้งนี้เราก็จะขออนุญาตนะครับให้พี่น้องนั้นได้ส่งคำถามกันเข้ามานะครับหรือว่าจะโทรมามีส่วนร่วมในรายการสดเนี่ยในช่วงที่2ของรายการนะครับซึ่งในช่วงแรกนั้นเราจะขอนำเสนอในส่วนที่เราได้มีการเตรียมเนื้อหานะครับมาพูดคุยกับท่านพี่น้องเป็นพิเศษในช่วงรายการซิรอตัลมุสตะกีมนะครับรวมถึงแวะกันเรื่องของภาพยนตร์เทิดเกียรติท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยนะครับอาจารย์นาอีมอาจารย์ยูซุฟได้มีโอกาสได้ไปสัมผัสได้ไปรับชมมาแล้วใช่ไหมครับครับผมแล้วก็คือตอนนี้เนี่ยมีกระแสคือต้องการที่จะให้มีการเพิ่มรอบแล้วก็ล่าสุดนะครับก็ได้เพิ่มรอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็รอบที่ว่านี้เนี่ยก็หมดในวันที่5 เมษายนนะครับก็ถือว่าพี่น้องได้จับจองที่นั่งเป็นที่เรียบร้อยถามว่าคนที่ยังไม่ได้จองเนี่ยก็คงต้องพลาดโอกาสไปนะครับแล้วก็อินชาอัลลอฮ์พี่น้องก็ลองขอดุอาดูนะครับอินชาอัลลอฮ์ขอให้อาจจะให้มีอีกรอบหนึ่งก็ว่าลองตะอาลาอารัมนะครับแต่ว่าสำหรับพี่น้องที่ได้จับจองแล้วก็อินชาอัลลอฮ์นะครับคนที่ยังไม่ได้จ่ายเงินหรือว่าได้จองแล้วคือให้รีบจ่ายเพราะว่ามีคิวพี่น้องที่ต้องการที่จะรอจ่ายอยู่หลายคนหลายคิวมากนะครับก็อยากที่จะให้รีบเร่งกันนิดหนึ่งครับหมายความว่าถ้าหากว่าพลาดโอกาสตรงนี้ไม่ได้โอนเงินไปหรือว่าไม่ได้จ่ายเนี่ยอาจจะให้สิทธิ์กับพี่น้องที่กำลังจองอยู่นะครับอาจจะพลาดไปในส่วนตรงนี้นะครับอาจารย์ยูซุฟครับเป็นยังไงบ้างครับกับภาพยนตร์เทิดเกียรติท่านนบีครับก็ไม่ได้คุยด้วยความตะกับบดนะแต่ดู5 รอบเพราะว่าไม่ได้ตะกับบดเพราะว่าดู5 รอบนี่หมายถึงว่ารอบหนึ่งก็คือบ่อชาริอะห์นี่ต้องตรวจก่อนที่จะเข้าไปฉายแล้วก็ปฐมทัศน์ที่กรุงเทพ2 รอบเราก็เนี่ยแหละก็ดูกันเหมือนกันแล้วที่ปัตตานีอีก2 รอบเราก็ไปดูนะครับเพราะว่าเนื่องจากปฐมทัศน์นี่ทางผู้บริหารมีนโยบายว่าให้บ่อชาริอะห์นี่ลงไปด้วยก็5 รอบนี่ไม่ใช่มาโอ้อวดอะไรอย่างนี้บอกว่าเนี่ยเราก็มีส่วนร่วมกับพี่น้องทางกรุงเทพแล้วก็ทางภาคใต้แล้วก็การตอบรับนี่กระแสนี่ไอ้นั่นมากนะโอ้อย่างที่บอกไปเนี่ยที่ว่ากรุงเทพจริงจบไปวัน14 มีนาที่ผ่านมาใช่ไหมก็เปิดรอบใหม่เนี่ยอีก 2,000 ที่เนี่ยหรือเกือบ 2,000 เนี่ยก็เต็มอีกแล้วนะซึ่งมันเยอะมากนะ 2,000 คนเนี่ยมันไม่ใช่แต่ว่าพี่น้องมีความต้องการแล้วมันกระแสปากต่อปากคนที่เข้าไปดูแล้วเนี่ยก็มาบอกแล้วก็ช่องอื่นเนี่ยที่เป็นช่องฟรีทีวีช่องดาวเทียมต่างๆเนี่ยเขาก็ทำ PR ให้กับเราโดยไม่ได้จ้าง PR แปลว่าอะไรจ๊ะประชาสัมพันธ์ผมก็พูดตามเขาแหละเขาบอก PR โปรโมทหรืออะไรประมาณนั้นนะประชาสัมพันธ์ให้ก็เราไม่ต้องไปใช้จ่ายตรงนั้นเลยครับเมื่อสักครู่นะครับก่อนเข้ารายการผมได้คุยกับคนที่ออกแบบโลโก้หนังเทิดเกียรติท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอามีนเนี่ยท่านได้บอกว่า
การออกแบบโลโก้เนี่ยคือทำให้สามารถคือเราจะเห็นเป็นภาษาไทยใช่ไหมฮะ ครับ แต่เมื่อถ้าจะออกเป็นภาษาอาหรับเนี่ยมันก็จะเป็นลายเส้นเดียวกันและเช่นเดียวกันสำหรับภาษาอังกฤษเนี่ยก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะหมายถึงว่ามีความหมายพยายามที่จะเป็นคนที่ออกแบบคือคนที่สนับสนุนไว้เป็นประจำนะฮะแล้วก็คือรูปแบบมันจะเป็นที่สามารถอ่านได้ทั้ง3ภาษานะครับแล้วก็มีปรัชญาจริงๆแล้วเนี่ยมีเนื้อหาที่มันซ่อนอยู่จำนวนมากนะครับส่วนหนึ่งก็คือคำว่าอามีนมันก็มีความหมายของมันอยู่แล้วนะฮะอามีนไม่ใช่อามีนนะฮะอามีนเนี่ยแปลว่าผู้ที่ซื่อสัตย์นะฮะมันก็มีความหมายเกี่ยวข้องกับอีมานด้วยละอามานะตะลิมันละอะไรนะฮะละอีมานะลิมันละอามานะตะละนะครับดังนั้นเนี่ยก็คือทุกส่วนนะครับก็พยายามที่จะสอดแทรกความหมายที่เกี่ยวข้องให้กับผู้ชมได้รับดูในทั้งสิ้นเลยครับครับผมก็ไม่ได้มีการสื่อไปในสิ่งที่ไม่ดีแน่นอนอยู่แล้วนะครับแต่ณปัจจุบันนะครับแวะกันนิดนึงนะครับไหนๆเรามาพูดกันถึงเรื่องส่วนตรงนี้แล้วนะครับตอนนี้สังคมนะครับอาจจะได้เห็นภาพบางอย่างกำลังเกิดขึ้นนะครับโดยเฉพาะในกลุ่มโซเชียลเน็ตเวิร์กจันอิมครับมีคนที่อาจจะไม่เข้าใจนะครับแล้วก็เอาภาพเนี่ยนะครับโลโก้อามีนเนี่ยเอามาขึ้นแล้วก็มีการตีความเป็นภาษาอาหรับต่างๆอาจารย์ยูซุฟครับมีการตีความเขียนว่าเป็นมาแล้วก็คำว่าอัลลอฮ์คือเขาจะบอกว่าไม่มีอัลลอฮ์นะครับตอนนี้มาแปลว่าไม่นะมาแปลว่าไม่นะครับประมาณนั้นนะครับแล้วก็มีการระบุว่ามาอัลลอฮ์เนี่ยก็แปลว่าไม่มีอัลลอฮ์นะเป็นตอนนี้เป็นกระแสนะครับที่กำลังเกิดขึ้นในสังคมอย่างมากมายนะครับก็อยากให้พี่น้องที่ได้ติดตามรับชมรายการของเรานะครับหรือว่าได้เห็นภาพดังกล่าวนี้นะครับให้พี่น้องได้ถามคนที่ทำดีกว่าครับได้ถามเป้าหมายของคนที่ทำนะครับหรือได้รู้ถึงเนื้อหานะครับของคนที่ได้ร่วมผลิตสิ่งนี้ขึ้นมาแล้วกันนะครับว่ามันมีสิ่งใดที่เป็นการต่อต้านกฎหมายบทบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือเปล่านะครับก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นกระแสที่เกิดขึ้นในสังคมนะครับดูเหมือนจะไม่ค่อยดีอาจารย์ยูซุฟครับแต่กลับทำให้คนเนี่ยสนใจมากขึ้นอยากจะรู้ว่าเนื้อหาสาระข้างในเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ตั๋วที่เราได้วางเอาไว้เนี่ยนะครับก็หมดนะครับหมดภายใน1 วันเท่านั้นเองนะครับที่มีการประชาสัมพันธ์เรื่องนี้ครับส่วนต่อมานะครับที่เราอยากจะมาพูดคุยกับท่านพี่น้องในช่วงแรกกับรายการซิรอตัลมุสตะกีมในวันนี้นะครับก็เป็นส่วนที่เป็นส่วนหนึ่งจากอายะห์กุรอานนะครับที่ได้พูดถึงส่วนที่เกี่ยวข้องกับอามีนนะครับเกี่ยวข้องกับลักษณะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับนั่นคือส่วนที่พูดถึงลักษณะของท่านนบีนะครับที่ถูกระบุไว้ในอัลกุรอานนะครับซึ่งในวันนี้เราจะมาพูดคุยในเรื่องนี้นะครับในช่วงแรกครับขอภาพอินเสิร์ตด้วยครับภาพอินเสิร์ตยังไม่เข้านะครับนะครับสำหรับสิ่งที่เราจะมานำเสนอในวันนี้ครับอาจารย์ยูซุฟครับเป็นอายะห์กุรอานนะครับที่อยู่ในซูเราะห์อัลอิมรอนใช่ไหมครับอายะห์ที่159นะครับในซูเราะห์อัลอิมรอนครับพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมรายการอยู่นะครับแล้วสามารถที่จะศึกษานะครับได้ไปพร้อมๆกันด้วยนะครับกับการเปิดอัลกุรอานนะครับแล้วก็ศึกษาถึงความหมายไปพร้อมๆกันนะครับเป็นส่วนหนึ่งจากอายะห์กุรอานครับซูเราะห์อัลอิมรอนอายะห์ที่159นะครับเป็นอายะห์ที่พูดถึงลักษณะหนึ่งของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับที่เป็นความเมตตาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้คัดเลือกคัดสรรท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับให้เป็นบุคคลที่มาเป็นตัวอย่างมาเป็นแบบอย่างให้กับประชาชาตินะครับแน่นอนครับอัลกุรอานนั้นเป็นพระดำรัสของอัลลอฮ์เป็นกะลามุลลอฮ์นะครับก็จะต้องมีการระบุนะครับถึงบุคคลที่มีความสำคัญของโลกนะครับโดยเฉพาะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับตอนนี้น่าจะมีปัญหาในเรื่องของการเชื่อมต่อกันนิดหน่อยนะครับตอนนี้ขึ้นมาที่หน้าจอของพี่น้องท่านผู้ชมแล้วนะครับกับส่วนหนึ่งที่เป็นลักษณะนะครับของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับมาดูอายะห์กุรอานกันครับอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกเอาไว้นะครับว่าฟะบิมาเราะห์มะติมมินัลลอฮ์ลินตะละฮุมวะลากุนตะฟัดดันกอลีดัลกัลบลันฟัดดูมินฮาวลิกความหมายของอายะห์กุรอานอายะห์นี้นะครับเนื่องด้วยความเมตตาจากอัลลอฮ์นั่นเองเจ้ามุฮัมมัดจึงได้สุภาพอ่อนโยนแก่พวกเขาและถ้าหากเจ้าเป็นผู้ประพฤติหยาบช้าและมีใจแข็งกระด้างแล้วไซร้แน่นอนพวกเขาก็ย่อมแยกตัวออกไปจากรอบๆเจ้ากันแล้วครับนี่คือความหมายของอายะห์กุรอานอายะห์นี้ครับครับ อายะห์นี้ก็อยู่ในซูเราะห์อัลอิมรอนจริงว่าเขียนอัลอิมรอนเขียนด้านล่างแต่ว่า 4G อาจจะบางก็เป็นซูเราะห์อัลอิมรอนอายะห์ที่159นะครับอันนี้ตอนนี้ภาพยนตร์เรื่องอามีนลักษณะของท่านนบีอันหนึ่งอันอามีนนะแล้วก็อันหนึ่งก็คือในเรื่องของความตะวาดุความนอบน้อมของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลลอฮ์บอกว่าฟะบิมาเราะห์มะตินมินัลลอฮิเนื่องด้วยความเมตตาจากอัลลอฮ์นั่นเองเป็นการชี้เห็นว่ามันเป็นความเมตตาจากอัลลอฮ์ไม่ใช่เกิดจากตัวของเราคนเรานี่จะมีความนอบน้อมความตะวาดุนี่มาจากอัลลอฮ์นะครับ
ลินตาละหุมเนื่องจากความเมตตาของอัลลอฮ์นี่เจ้าเป็นหมายถึงท่านนบีมุฮัมมัดเจ้าจึงได้สุภาพอ่อนโยนกับพวกเขานั่นคือความเมตตาที่มาจากอัลลอฮ์จึงทำให้ท่านนบีนั้นน่ะในตัวของท่านมีความอ่อนโยนมีความสุภาพและเช่นเดียวกันก็เป็นความเมตตาของอัลลอฮ์ที่มีกับอุมมะที่ให้นบีที่มีความอ่อนโยนทั้งคำพูดและหัวใจเนี่ยมาอัลลอฮ์บอกว่าเรากุนตะฟัดลและถ้าหากว่าเจ้าเป็นผู้ประพฤติหยาบช้าอาจจะคำพูดเนี่ยก็คือหมายตรงนี้หมายถึงคำพูดที่เป็นคำพูดที่หยาบช้าคำพูดที่ไม่ดีหยาบคายแล้วก็กอลีรอนก้อนบีและมีใจที่แข็งกระด้างแล้วไซเนี่ยลันฟัดดูมินเฮาลิคนต่างๆผู้คนก็จะหนีออกไปซึ่งอันนี้คือความจริงถ้าไม่ต้องไปไกลเราอยู่กับบ้านมีภรรยามีครอบครัวมีลูกกันถ้าเราดังหน่อยนะคนก็กระเจิงหมดแล้วใช่ไหมครับหรือว่าคนเป็นอิหม่ามเป็นผู้นำไม่ซอบัตไม่อดทนเนี่ยเอาแต่สะบัดเนี่ยก็เด่นกันหมดใช่ไหมมันก็หนีก็ต้องมีความตาวาดุมีความนอบน้อมนะครับเดี๋ยวเราเข้ามาคุยในรายละเอียดกันตรงนี้แล้วกันเราเกินนำอายะห์กุรอานตรงนี้กับท่านครับผมส่วนหนึ่งนะครับที่เราน่าจะได้เรียนรู้กันไปนะครับถึงเรื่องของความสุภาพอ่อนโยนครับอาจารย์อิมครับความสุภาพอ่อนโยนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับมีความสำคัญมากใช่ไหมครับกับการใช้ชีวิตรอบข้างกับบุคคลที่อยู่รอบท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับในยุคนั้นเนี่ยลักษณะของคนอาหรับเป็นยังไงครับกับการใช้ชีวิตท่านนบีครับครับก็จริงๆแล้วท่านนบีนี่คือถือว่าเป็นความเมตตาแห่งมนุษยชาติทั้งหมดนะฮะนบีเป็นแบบอย่างด้านมุมต่างๆมากมายส่วนหนึ่งก็คือด้านความเมตตาแก่คนที่อยู่รอบข้างเพราะเนื่องจากว่าท่านนบีจะเป็นคนที่นำสารของอัลลอฮ์เนี่ยไปให้แก่ผู้คนถ้าหากว่าท่านนบีไม่นำคือเขาเรียกว่าสารดีแล้วก็วิธีการดีคนอยากใกล้ชิดก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นแม่เหล็กที่จะดึงดูดผู้คนนะฮะดังนั้นเนี่ยเนื่องจากความเมตตาของอัลลอฮ์เป็นสาเหตุทำให้ท่านเนี่ยได้อ่อนโยนแก่ผู้คนแล้วเราบอกว่าถ้าหากท่านเนี่ยเป็นคนที่แข็งกระด้างและก็จิตใจที่หยาบคายแล้วเนี่ยคนก็จะออกห่างไกลจากพวกจากท่านอย่างแน่นอนและอายะต่อไปนะฮะหรือว่าส่วนต่อมาเนี่ยเราบอกว่าฟะอฟุอันฮุมวัสตัฆฟิรละฮุมจงขออภัยโทษให้แก่จงให้อภัยโทษแก่พวกเขาในสิทธิที่บางทีเขาอาจจะผิดพลาดแก่ตัวท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวัสตัฆฟิรละฮุมและขออภัยโทษให้แก่พวกเขาในสิทธิที่พวกเขาเนี่ยบกพร่องต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะชาวิรฮุมฟิลอัมรแล้วก็คือให้เกียรติในความคิดของเขาเหล่านั้นด้วยการปรึกษาหารือนะครับว่าอิซาฟะอิซาอาซัมตะและเมื่อตั้งใจแล้วเนี่ยก็จงเด็ดเดี่ยวซึ่งลักษณะเหล่านี้เนี่ยผมดูว่าเป็นลักษณะสำคัญของเราเองที่น่าจะนำมาปฏิบัติเป็นอย่างมากนะครับไม่ว่าเราจะมีส่วนได้ดูภาพยนตร์เทิดเกียรติท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือเราจะชมรายการต่างๆเนี่ยเราน่าจะเอาบุคลิกเหล่านี้มันมีประโยชน์เหมือนกันที่จะนำมาซึ่งความสวยงามให้เกิดขึ้นแก่สังคมนะครับแม้ว่าคนในสังคมของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะมีหลากหลายก็ตามแต่ท่านนบีเนี่ยสามารถที่จะยืนหยัดด้วยการต่อสู้ของท่านนะฮะหลักการเนี่ยยังคงมั่นคงค่ะเดียวกันก็คือวิธีการท่านนบีก็ยังคงพยายามที่จะให้มันสลบหรือว่าอ่อนโยนที่สุดในการที่จะดึงดูดหัวใจของพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยให้มาสู่หนทางที่ถูกต้องของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับผมก็นับว่าเป็นส่วนที่มีความสำคัญมากครับอาจารย์ยูซุฟครับความอ่อนโยนของแต่ละคนเนี่ยในอายะห์กุรอานที่ได้พูดถึงลักษณะของท่านนบีเอาไว้เนี่ยนะครับมันเกี่ยวโยงกับความเมตตาของเราด้วยใช่ไหมครับแน่นอนคนเราเนี่ยจะมีความอ่อนโยนจะแข็งกระด้างจะอ่อนโยนจะซอบัตไม่ซอบัตเนี่ยมันมาจากอัลเลาะห์ทั้งหมดครับอย่างภาพยนตร์หนังด้วยภาพยนตร์อามีนเนี่ยเราถ้าคนไปดูเนี่ยจะเห็นว่าถ้าทุกประมาณ5นาที7นาที3นาทีเดี๋ยวจะนบีกล่าวเดี๋ยวจะนบีสอนกลายเป็นว่าในเนื้อหาเหมือนไม่ได้ถูกยัดเยียดว่าต้องเอาไปแต่ว่าจะถูกสอนตรงนั้นแหละว่าช่วงตัวเนี้ยเกิดเหตุการณ์ตัวเนี้ยนบีกล่าวอย่างนี้นะนบีสอนอย่างนี้นะนบีมีจุดยืนอย่างนี้นะเนี่ยมันในภาพยนตร์เนี่ยจะสอนฉะนั้นจากตรงเนี้ยลักษณะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยไม่ได้ถูกกล่าวเฉพาะในอัลกุรอานตรงเนี้ยนะครับหรือที่อื่นในอัลกุรอานแต่ถูกกล่าวในคัมภีร์อัตเตาเราะห์ก่อนแล้วในอัตเตาเราะห์ในอินจีลเนี่ยอัตเตาเราะห์ที่ถูกประทานให้กับนบีมูซาอินจีลถูกประทานให้นบีอีซาเนี่ยในเตาเราะห์ในอินจีลนี่กล่าวถึงซีฟะห์ลักษณะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบางประการนี่แหละอย่างในเตาเราะห์นี่ก็มีการกล่าวถึงซีฟะห์ลักษณะของท่านนบีเหมือนกันนะครับว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยไม่เป็นคนที่แข็งกระด้างไม่เป็นคนที่หยาบคายวะลาซักคอบุนฟิลอัสวากนบีเนี่ยไม่ซักคอบดีคือตะโกนเสียงดังในตลาดเพราะบางทีเนี่ยในตลาดเนี่ยเป็นที่ที่ตะโกนกันด่ากันแล้วก็ทราบอาหรับก็เหมือนกันนะโดยเฉพาะในญาฮิลียะห์แต่นบีจะไม่มีลักษณะอย่างนั้นและท่านนบีก็จะไม่ตอบแทนหรือว่าโต้ตอบไซอาเนี่ยสิ่งที่ไม่ดีด้วยกับความไม่ดีวะละกินยัสฟะวะละกินยะฟูวะยัสฟะแต่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยจะอภัยจะให้การอภัยจะเน้นการอภัยจะเน้นยกโทษให้
นี่คือลักษณะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดังนั้นเรื่องของตะวาดุเนี่ยภาษาอาหรับเนี่ยพอเราพูดเนี่ยมันจะมีที่มา ครับ ตะวาดุมันจะเข้าว่าวาดออะแปลว่าวางลง ครับ นั้นคนที่ตะวาดุคือคนที่ลดตัวลงเขาจึงให้คำนิยามเยอะนะครับในนั้นบอกว่าคือคอฟดุนจานะคือลดปีกนะเราแขนของเราเนี่ยเหมือนปีกเหมือนกันนะครับ เราไม่ใช่นกหรอกแต่แขนของเราบางคนนี่เดินไปนี่เหมือนฝีมีจักรแร้อะ ครับ ยกตลอดกลางนะ อืม ใหญ่ตะกับบดไม่ได้ ครับ นะครับนั้นคนเขาบอกเขาตะวาดุนี่คือคอฟดุนจานะลดปีกวะละยินุนจานี่มีความนุ่มนวลมีความสุภาพอ่อนโยนนั้นเนี่ยเดี๋ยวอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวเราจะคุยกันเนี่ยคือพอเราไปดูความตะวาดุของท่านนบีแล้วเนี่ยสุดยอดจริงๆกับครอบครัวกับเด็กๆกับซอฮาบะห์ของท่านเนี่ยอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวเราจะฉายภาพตรงนี้อีกอันหนึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าใครที่นอบน้อมเพื่ออัลเลาะห์ตะอาลาเนี่ยอัลลอฮ์จะยกให้เขาสูงขึ้นลองสังเกตสิครับคนที่ตะวาดุนอบน้อมนะโดยเฉพาะเป็นผู้รู้นะความรู้มากๆแล้วยิ่งตะวาดุเนี่ยคนยิ่งยกนะแต่ถ้ามีความรู้มากแล้วก็ทำเป็นตะกับบดเหนือคนอื่นนะเขาก็ไม่ยกหรอกมีแต่คนจะตำหนิ ครับ ใช่ไหมครับแต่ถ้าหากว่าเป็นคนมีความรู้มากนะยิ่งทอมตนนี่คนก็ยิ่งยกย่องมากนะครับฉะนั้นนบีจึงบอกว่าใครก็ตามที่เขาตะวาดุนอบน้อมต่ออัลเลาะห์นี่อัลเลาะห์จะยกให้เขาสูงในใจของผู้คนนี่ก็จะยกย่องเขาณที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้รับการตอบแทนได้ยกให้เขาสูงแน่นอนนะครับ ครับผมก็เป็นแบบอย่างที่ดีงามอย่างมากมายนะครับกับการที่เรานั้นจะต้องเป็นคนที่มีความนอบน้อมมีความสุขุมนะครับแล้วก็มีความใจเย็นด้วยนะเพราะสิ่งหนึ่งที่น่าจะถูกระบุเอาไว้อย่างชัดเจนนะครับจากที่อาจารย์ยูซุฟได้นำเสนอมาเมื่อสักครู่นี้นะครับดังนั้นสิ่งหนึ่งที่น่าจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่เราจะมาร่วมศึกษากันนะครับว่าแล้วท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยที่อัลเลาะห์ได้บอกเอาไว้นะครับว่าท่านนบีนั้นมีความอ่อนโยนกับผู้คนเนี่ยนะครับบุคคลรอบข้างเนี่ยอาจารย์อิมครับลักษณะที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้แสดงออกนะครับที่เป็นการอ่อนโยนกับบุคคลรอบข้างเนี่ยพอจะมีภาพอะไรที่ให้พี่น้องได้เห็นภาพบ้าง ครับก็จริงๆแล้วในส่วนของมุมครอบครัวนี่ก็เห็นได้ชัดนะครับว่าท่านนบีเป็นคนที่อ่อนโยนก็คือในส่วนของที่ครั้งหนึ่งเนี่ยท่านหญิงไอชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮาคือท่านนบีได้ถูกด่าจากกลุ่มชนหนึ่งนะฮะเขาด่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือให้สลามในมุมที่ไม่ดีแก่ท่านนะฮะนบีก็แสดงให้กับท่านหญิงไอชะห์ได้เห็นเขาบอกว่าอัสซามุอะลัยกะขอความหายนะจงประสบแด่ท่านไม่ใช่อัสสลาม ไม่ใช่อัสสลาม ครับ ความสันติสุขนะฮะ ครับ แต่ว่าอัสซามคือขอให้ความไม่ดีงาม ความ จงประสบแด่ท่านนบี ความตาย นบีก็ตอบว่าอะไรกะแต่ท่านหญิงไอชะห์ก็คือต้องการที่จะตอบโต้ในสิ่งที่จะรุนแรงมากนะฮะว่าตอบโต้ก็บอกว่าอะไรก็คือขอให้ท่านได้รับแล้วก็ความสาปแช่งจากอัลลอฮ์ให้ได้รับอย่างมากมายท่านนบีก็บอกไอชะห์ไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้ท่านนบีท่านหญิงไอชะห์ก็เลยถามว่านบีท่านไม่ได้ยินสิ่งที่เขากล่าวหรือว่าเขากล่าวยังไงกับท่านนบีปรากฏว่านบีก็เลยตอบกับท่านหญิงไอชะห์ว่าแล้วเธอไม่ได้ยินหรือสิ่งที่ฉันกล่าวต่อไปเนี่ยเป็นอย่างไรซึ่งเป็นที่ถูกต้องนะครับว่าดุอาของยะฮูดคนนั้นเนี่ยเขาไม่เป็นที่ตอบรับนะที่อัลลอฮ์ ครับ ส่วนดุอาของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นที่ได้รับการตอบรับนี่คือมุมมองท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอีกส่วนหนึ่งคือเวลาท่านนบีมองเนี่ยเวลาคนตำหนิท่านนบีนะฮะอย่างเช่นถ้าผมจำไม่ผิดเป็นภรรยาของอบูละฮับตำหนิท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยก็คือนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเขาบอกว่ากล่าวมุฮัมมัดแต่เขาเรียกว่ามุซัมมัมแทนที่เรียกว่าผู้ถูกสรรเสริญชื่อว่ามุฮัมมัดชื่อของท่านนบีใช่ไหมครับแต่เขากลับไปเรียกว่ามุซัมมัมผู้ถูกตำหนิแต่ท่านนบีเนี่ยเปลี่ยนมุมมองคือสามารถที่จะดึงความรู้สึกเนี่ยให้มีชัยชนะเหนือคำพูดของเขาได้เขาบอกว่าอัลฮัมดุลิลละห์นบีบอกว่าที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ให้ชื่อของฉันเนี่ยผ่านลิ้นของเธอนี่คือมุมมองที่แปลกประหลาดมากซึ่งน่าที่เป็นบทเรียนสำคัญเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของเขาเรียกว่าภาพยนตร์เทิดเกียรติท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมันเกิดขึ้นนะฮะอันเนื่องจากการดูถูกการประณามตัวท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราก็นำเสนอในสิ่งที่คือเขาว่าท่านนบีเนี่ยฮะแล้วเราก็นโยบายของท่านนบีเนี่ยเอามาใช้ในการที่จะตอบโต้ด้วยสิ่งที่ดีกว่าให้เขาเห็นว่านี่คุณกำลังว่าคนเนี่ยว่าไม่ถูกนะเพราะคนเนี่ยที่อาจารย์ยูซุฟบอกสักครู่นะฮะว่าท่านนบีเนี่ยเดี๋ยวจะมีคำสอนแล้วท่านนบีแล้วผมก็เห็นว่ามันเป็นความจริงที่บางทีคนไม่ได้เห็นที่ตัวคำสอนของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจริงๆแต่ไปกล่าวหาตามเขาเรียกว่าอะไรฮะตามคำพูดของคนทั่วๆไปเนี่ยเขากล่าวหาทั้งที่เราเนี่ยไม่เคยเห็นว่าลักษณะใดช่วงเวลาใดของท่านนบีจะเป็นช่วงเวลาที่ท่านนบีมีสิ่งที่มันทำร้ายจิตใจของเราครับดังนั้นนี่คือส่วนที่สำคัญมากในส่วนภาพยนตร์นะฮะน่าจะเป็นวิธีการตอบโต้แบบหนึ่งสำหรับคนที่เขาเนี่ยไม่เข้าใจอิสลามโดยเฉพาะไม่เป็นมุสลิมเนี่ยเราก็เห็นแล้วนะครับว่าก็ทำดุลิลละห์มีส่วนอย่างน้อยแม้ว่าเขาจะไม่ได้เข้ารับอิสลาม
แต่เขาได้เข้าใจอิสลามมากขึ้นว่านี่คือคำสอนที่มาจากหลักการจริงๆนะปรัชญาต่างๆที่สอดแทรกในบทภาพยนตร์เนี่ยอันนี้คือสารที่เราต้องการนำเสนอไม่ได้อย่างอื่นเลยครับ ครับผมก็นับว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่อาจารย์อิมกำลังโยงเข้าถึงส่วนหนึ่งจากภาพยนตร์เทิดเกียรติท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับกับการนำเสนอนะครับในมุมของความอ่อนโยนที่เกิดขึ้นของท่านนบีนะครับแม้กับคนที่อาจจะแข่งกับท่านนบีด้วยซ้ำนะครับจากที่อาจารย์อิมยกตัวอย่างมาคนมาแข่งกับท่านนบีอ่อนกับนะครับนบีอ่อนโยนกับนบีนุ่มนวลกลับนะครับกับทำให้เขานั้นมีความเข้าใจมากขึ้นด้วยนะครับเป็นส่วนหนึ่งที่น่าจะเกิดขึ้นนะครับในหน้าประวัติศาสตร์นะครับและเป็นลักษณะที่ผู้ศรัทธาอย่างพวกเราเองนะครับน่าจะได้รับบทเรียนด้วยเราคงไม่ศึกษาประวัติท่านนบีเพื่อเกิดความเพลิดเพลินความสนุกสนานเฉยๆนะครับเราควรที่จะเอาสิ่งที่เราได้รับจากประวัติศาสตร์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะครับอาจารย์ยูซุฟครับมีอีกหลายส่วนเลยใช่ไหมครับที่มีคำอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับความอ่อนโยนของท่านนบีนะครับที่นับเป็นความเมตตาอย่างมหาศาลที่ให้กับบรรดาบุคคลรอบข้างท่านนบีครับนักวิชาการบางท่านเนี่ยได้พูดถึงความตาวาดุนี่เขาบอกว่าการตาวาดุการนอบน้อมนี่คือการที่ท่านออกจากบ้านและท่านไม่เห็นมุสลิมคนใดนอกเสียจากว่าท่านจะต้องเห็นว่าเขาเนี่ยดีกว่าท่านคือออกจากบ้านไปเนี่ยเจอมุสลิมเนี่ยคนอื่นเนี่ยดีกว่าเราทั้งนั้นเลยคนอื่นเนี่ยมีความประเสริฐเหนือเราคนอื่นเนี่ยจะต้องได้สิทธิจากเราถ้าเรามองตรงกันข้ามนะออกไปจากบ้านฉันต้องแจ๋วกว่าคนอื่นฉันต้องดีกว่าคนอื่นอย่างเงี้ยอันนี้มันตะกับบดไม่ใช่ตาวาดุแต่ถ้าจะให้ตาวาดุออกไปเจอพี่น้องมุสลิมเนี่ยต้องสลามก่อนเจอพี่น้องมุสลิมเนี่ยต้องเห็นว่าคนอื่นเนี่ยดีกว่านะครับหรือตาวาดุนี่อันนึงที่ว่าตาวาดุคือการน้อมรับอัลฮักสัจธรรมความจริงเขาบอกว่าถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่ยาเห็นขนาดไหนนะจะโง่จะทำชั่วอะไรแต่ถ้าอัลฮักอยู่กับเขาเนี่ยต้องรับถ้ารับเนี่ยแสดงว่าคุณน่ะมีตาวาดุเราอาจจะเป็นนักวิชาการแต่มีคนหนึ่งเนี่ยอาจจะไม่ได้เรียนศาสนาอะไรแต่ว่าความจริงอยู่ของเขาในบางเรื่องสมมุติถ้าเขาพูดมาเนี่ยเราต้องรับเราเถียงไม่ได้เป็นกุรอานเป็นหะดีษสมมุติว่าเขาหมายถึงหลักการตรงเนี้ยนั้นเรื่องความตาวาดุเนี่ยมันมีสาเหตุไงเราอย่างแน่นอนมาจากอัลลอฮฺซุบฮานุตะอาลาอย่างท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตอนที่ขุดสนามเพาะสงครามอะฮ์ซาบคอนดักนะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ช่วยซอฮาบะห์ถ้าคนมองว่าเป็นถึงผู้นำเป็นอิหม่ามเป็นรอซูลอัลลอฮ์นี่ชี้อย่างเดียวพอแล้วนะแต่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมต้องการมุชารอกะห์ว่าท่านเนี่ยมีส่วนร่วมกับซอฮาบะห์จนกระทั่งอัลบารออิบนุอาซิบรายงานว่าท้องท่านนบีเนี่ยขาวๆนี่ก็เปื้อนฝุ่นเปื้อนดินเพราะนบีต้องยกเนี่ยนบีก็ร่วมกับซอฮาบะห์มันเป็นการว่าชี้เห็นว่าตาวาดุมีความนบีก็ร่วมกับซอฮาบะห์กับภรรยากับครอบครัวอัลอัสวัดถามถึงไอชาบอกว่ามาการนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยัสนะอูฟีบัยติฮิหรือฟีอะฮลีท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำอะไรตอนที่อยู่กับครอบครัวแต่ไอชาบอกว่าฟีมิฮนะติฟีมิฮนะติอะฮลีก็คือคิดมะก็คือรับใช้ครอบครัวใช้คิดมะเลยนะเซอร์วิสนบีนี่คิดมะนะดูแลบริการครอบครัวคนเป็นนบีขนาดนี้ทำไมไปรับใช้ครอบครัวเนี่ยเป็นการชี้เห็นว่าเนี่ยอยู่บ้านมีความตาวาดุแล้วถึงไงชาบอกว่าเมื่อได้เวลาละหมาดนบีจะออกไปละหมาดตอนอยู่กับครอบครัวนี่รับใช้คิดมาเซอร์วิสแต่พอลาเสร็จแล้วนี่นะก็ไปละหมาดอีกอันหนึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยแม้กระทั่งคนที่เป็นบ่าวเป็นทาสคนรับใช้นะท่านนบีบอกว่าถ้าหากว่าคนรับใช้เขานำเอาอาหารมาให้นะครับถ้าหากว่าไม่ได้เอาคนรับใช้มานั่งกินกับเราเนี่ยก็ควรหยิบยื่นอาหารให้เขาสักชิ้น2 ชิ้นให้กับเขานบีบอกเหตุผลว่าเพราะคนที่ทำอาหารเนี่ยเขาต้องเหนื่อยต้องเจอกับความร้อนต้องเหนื่อยต้องเอามาบริการเหมือนเป็นการถ้าโอเคโดยหลักแล้วเนี่ยก็ถ้าเขามานั่งกินกับเราก็จะเป็นการดีกินด้วยกันกับคนรับใช้แต่ถ้าหากว่านบีว่าถ้าหากว่าไม่ได้เอาเขามานั่งนะก็ควรหยิบยื่นให้กับเขาจะได้เกิดความรู้สึกที่ดีๆเนี่ยช่วงเวลาตรงนี้เราไม่สามารถพูดความตาวาดุของนบีได้หมดเราก็คงนำเสนอได้บางส่วนตรงนี้ครับผมก็นับว่าเป็นความสำคัญนะครับที่ได้หยิบยกเรื่องนี้มานำเสนอนะครับเพราะว่าเราอยากจะให้ส่วนหนึ่งของรายการซิรอตัลมุสตะกีมนะครับมีความผูกพันเกี่ยวโยงนะครับไปถึงลักษณะหนึ่งของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับว่าท่านนบีนั้นมีความอ่อนโยนนะครับถ้าหากว่าไม่ใช่ด้วยกับความเมตตาของอัลลอฮ์ที่ทำให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยมีความอ่อนโยนกับคนรอบข้างแน่นอนนะครับต่อให้เป็นท่านนบีก็ตามนะครับคนรอบข้างเนี่ยอาจจะกระจายหายไปหมดเลยนะครับตามที่อัลกุรอานได้ระบุเอาไว้นะครับก็นับว่าเป็นส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญกับดาอีอย่างมากเลยอาจารย์เอ็มครับน่าจะเอาไปใช้ได้สำหรับดาอีอยู่แล้วนะครับแต่ผมอยากจะเพิ่มนิดหนึ่งนะครับว่าคือความอ่อนโยนไม่ได้หมายถึงว่าไม่มีความเด็ดขาดนะครับเพราะในอายะห์เดียวกันเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกลักษ
ณะสำคัญของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ศ็อลลัลลอฮุ เมื่อคืออัลเลาะห์บอกว่าให้อภัยแก่พวกเขาให้ขออภัยให้แก่พวกเขาและจงปรึกษาหารือพวกเขา ครับ แต่เมื่อได้ตัดสินใจจะทำอะไรอย่างมั่นคงแล้วก็คือเด็ดขาดแล้วเนี่ยจงมอบหมายต่ออัลเลาะห์ไม่ใช่ว่ามีลักษณะที่เลาะแหละใช่ไหมฮะนี่คือลักษณะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างเช่นในสงครามอุฮุดที่ท่านนบีปรึกษากับบรรดาซอฮาบะห์ว่าจะออกไปเผชิญหน้ากับศัตรูในนอกเมืองมะดีนะห์หรือว่าในเมืองมะดีนะห์ปรากฏว่าซอฮาบะห์ส่วนใหญ่ซึ่งเป็นซอฮาบะห์ที่เป็นวัยรุ่นเนี่ยต้องการจะออกไปข้างนอก แต่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเห็นว่าน่าจะอยู่ข้างในมากกว่า ก็เลยออกไปข้างนอก ตัดสินใจคือนบีเนี่ยเอาตามเสียงส่วนใหญ่ซึ่งมันไม่ได้ผิดนะฮะสองส่วนนี้เนี่ยได้ทั้งคู่แต่นบีรับฟังความคิดเห็นออกไปข้างนอกนะฮะแต่พอเมื่อนบีตัดสินใจออกข้างนอกแล้วเนี่ยใส่เสื้อเกราะแล้วมาอยู่กับซอฮาบะห์ปรากฏว่าซอฮาบะห์เขาปรึกษาหารือกันบอกว่าแล้วน่าที่จะยอมความท่านนบีนะเพราะว่าท่านนบีอยากจะอยู่ข้างในก็เลยบอกว่าเปลี่ยนใจแล้วพวกเรายอมทำตามท่านนบีนบีบอกว่าเป็นไปไม่ได้เพราะว่าเมื่อฉันไม่มีนบีคนใดใส่เสื้อเกราะแล้วนอกจากจะต้องออกทำสงครามหรือไม่ก็ให้อัลลอฮ์ตัดสินดังนั้นเนี่ยอัลลอฮ์จึงบอกฟะอิซาอะซัมตะฟะตะวักกันอัลลอฮ์ให้ปรึกษาหารือคือปรึกษาหารือในมุมที่คือรับฟังความคิดเห็นแต่เมื่อตัดสินใจจะทำอะไรแล้วเนี่ยนี่คือความเด็ดขาดที่ท่านนบีได้กระทำเอาไว้เป็นแบบอย่างสำคัญมากครับผมก็นับว่าเป็นส่วนสำคัญครับที่เรานำเสนอกันในช่วงแรกกับรายการซิรอตัลมุสตะกีมครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์กลับมาพบกันในช่วงที่2ครับกับรายการซิรอตัลมุสตะกีมนะครับในช่วงที่2นะครับทางรายการก็จะเปิดสายสดนะครับสำหรับพี่น้องที่อยากจะโทรมาสอบถามนะครับอยากจะโทรมาถามคำถามเกี่ยวกับเรื่องหลักการศาสนาต่างๆนะครับที่อาจจะยังมีข้อสงสัยยังมีข้อข้องใจอยู่นะครับอาจารย์ยูซุฟศรีมาลานะครับมาทำหน้าที่ในการพูดคุยกับท่านพี่น้องครับรวมถึงอาจารย์นาอีมวงเสงี่ยมด้วยนะครับพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมรายการอยู่ตอนนี้นะครับก็สามารถที่จะโทรมีส่วนร่วมกันได้นะครับจะเป็นการฝากคำถามหรือจะโทรมาสายสดนะครับกลางรายการเลยนะครับเพื่อที่จะสอบถามคำถามปัญหาต่างๆเกี่ยวกับเรื่องหลักการศาสนาต่างๆที่อาจจะยังมีข้อสงสัยอยู่นะครับมียังข้อคลางแคลงใจอยู่นะครับก็สามารถโทรมามีส่วนร่วมกันได้นะครับตอนนี้คณาจารย์พร้อมที่จะให้คำตอบในเรื่องราวต่างๆกันแล้วนะครับจริงๆแล้วนะครับในรายการซิรอตัลมุสตะกีมนะครับพี่น้องที่เคยติดตามรับชมกันอยู่นะครับจะมีเชคริดออัมมัดซอมาดีนะครับเป็นผู้ที่จะให้ข้อมูลให้ความรู้เรื่องราวต่างๆนะครับโดยเฉพาะตอนนี้ผมติดตามอยู่นะครับจะเป็นคำถามที่อาจจะยอดฮิตเรื่องของตะบีรุยานะครับเรื่องของการทำนายฝันนะครับหากว่าพี่น้องสงสัยเรื่องของคำถามเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆเหล่านี้นะครับเรามีอบรมด้วยใช่ไหมครับอาจารย์ครับครับผมก็จริงๆแล้วเนี่ยคือต้องบอกนะครับว่าเชคริดอเนี่ยได้ให้เกียรติพวกเรามากในการที่จะมาออกรายการแทนท่านนะครับก็แต่ว่าถามว่ามันจะเหมือนไหมมันก็ไม่เหมือนแน่นอนครับไม่เหมือนนะครับโดยเฉพาะเกี่ยวกับโรคมืดก็อาจจะไม่มีตรงนี้นะหรือว่าจะเป็นการทำนายฝันเนี่ยก็คงสงวนไว้ในครั้งนี้นะครับน่าจะเป็นวันนี้วันเดียวเนี่ยพี่น้องก็เก็บไว้น่าจะเป็นสัปดาห์หน้าส่วนคำถามอื่นๆอินชาอัลเลาะห์ก็จะพยายามตอบให้กับพี่น้องนะครับครับผมก็สามารถโทรกันเข้ามาได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับจะเป็นการฝากคำถามนะครับหลังไมค์นะครับซึ่งขึ้นเบอร์หมายเลขโทรศัพท์อยู่ด้านล่างของหน้าจอแล้วนะครับฝากคำถามนะครับ098543929428นะครับก็สามารถฝากกันได้นะครับหรือจะเป็นถามสดผ่านทางรายการของเรานะครับ02-735-4935แล้วก็กด1ครับอาจารย์ซุปมีอะไรพูดคุยกับท่านพี่น้องเบื้องต้นเลยมีสายสดมาแล้วนะครับตัดสายสดมาได้เลยครับเชิญเลยครับครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับครับอัสสลามุอะลัยกุมครับอาจารย์ครับวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับจะสอบถามว่ามุสลิมเรานี่บริจาคเลือดได้ไหมครับแล้วก็ในกรณีสมมุติว่าถ้าเราบริจาคไม่ได้แล้วเรารับจากคนอื่นมาได้หรือว่ายังไงบ้างครับอาจารย์ครับผมการบริจาคแล้วก็การรับด้วยใช่ไหมครับใช่ครับผมทำไมสมมุติว่าเราบริจาคไม่ได้แต่ว่าเรารับของเขามาได้หรือว่ายังไงครับผมครับผมครับเดี๋ยวยังไงรับฟังทางโทรทัศน์นะครับได้ครับครับญะซากัลลอฮุค็อยรันครับอัสสลามุอะลัยกุมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ครับคำถามแรกนะครับเป็นอาจารย์ยูซุฟแล้วกันนะครับกับคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการบริจาคเลือดแล้วก็การรับเลือดเนี่ยขอบเขตของอิสลามยังไงบ้างครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิวะศศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาฮ์เรื่องของการบริจาคเลือดเขาเรียกอัตตะบัรรุบิดดัมเนี่ยนะครับคือนักวิชาการเห็นไม่ตรงกันว่าเป็นที่อนุญาตที่จะบริจาคให้ได้หรือไม่นะครับนักวิชาการกลุ่มที่บอกว่าได้ที่ไม่ได้เนี่ยเขามองว่ามันคือส่วนหนึ่งของร่างกายเรานั้นเขาถึงว่าไม่อนุญาตเหมือนเราอยู่ดีๆเนี่ยคือที่อัลเลาะห์ให้มาเนี่ยเป็นอามานะห์ที่เราต้องรักษาอยู่ดีเราก็จะเอาสิ่งหนึ่งสิ่งใดออกจากร่างกายเนี่ยมันไม่ได้นะครับแต่นักวิชาการที่เขาอนุญาตเนี่ยก็คือเขาบอกว่าเลือดมันคือสิ่งที่เดี๋ยวมีการทดแทนได้เขาถึงว่าอนุญาตนั้นผมเห็นว่าอนุญาตที่จะบริจาคเลือดได้แต่ควรที่จะมีเงื่อนไขอย่างเช่นเลือดเนี่ย
คนที่จะว่าเป็นมุสลิมนะถ้าสามารถที่จะให้จำกัดได้ ครับ นะครับหรือว่าคนที่มีความต้องการมาก ๆ แต่ถ้าหากว่าเปิดกว้างเลยให้เปิดกว้างใครก็ได้ ให้ใคร คนชั่ว ครับ คนทำลายอิสลามอันนี้มันก็จะกว้างไป อืม ก็คือถ้ามีคนมีความจำเป็น เช่นเขาต้องเสียเลือด อาจจะเกิดอุบัติเหตุอะไรต่างๆ รถคว่ำรถชนอะไรต่าง อืม ๆนะครับหรือเป็นพี่น้องมุสลิมอย่างเงี้ยเราสามารถช่วยได้ ครับ ในขณะเดียวกันถ้าถามว่าเรารับได้ไหมถ้าเราก็รับได้ ถ้าเรามีความจำเป็นถามว่าแล้วเราเนี่ยจะรับเลือดทำไม ถ้าคนที่รับเลือดเขาเนี่ยหรือที่เขาบริจาคเลือดมาเนื่องจากตัวเองเนี่ยแย่ใช่ไหม ครับ สูญเสียเลือดไป บางทีก็ต้องการด่วน โดยเฉพาะบางทีเขาเรียกอะไรอะเลือดกรุ๊ป A กรุ๊ป B อะไรบางทีเนี่ยมันบางทีบางกรุ๊ปเนี่ยมันก็หายากดังนั้นเมื่อมีความจำเป็นเนี่ยเราก็สามารถเอาได้ แล้วบริจาคก็อย่างที่บอกไปก็บริจาคได้ แต่คนมีเงื่อนไขหน่อย ครับ นะครับว่าให้กับมุสลิมให้กับคนที่ถ้าเป็นกาเฟรเนี่ยก็ไม่ใช่กาเฟรที่มาต่อสู้หรือว่ามาโจมตีหรือทำร้ายอิสลามอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ครับจะมีอะไร ครับ มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ แต่เดี๋ยว ครับ ผมให้ข้อมูลเพิ่มอาจจะเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ครับ ว่าจริงๆแล้วใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยปรากฏว่าคนที่เป็นมุสลิมจำนวนมากครับอาจารย์ แต่ปรากฏว่าคนที่บริจาคเลือดเนี่ยกลับเป็นมุสลิมจำนวนน้อยดังนั้นเนี่ยทางมหาวิทยาลัยฟาตอนีหรือว่าอดีตคือมหาวิทยาลัยอิสลามยะลานะครับก็คือได้มีการเปิดโอกาสที่จะให้รับบริจาคเลือดเนี่ยก็คือก็ได้มีการพูดคุยถึงที่อาจารย์ยูซุฟได้บอกนะครับว่ามีประเด็นที่ขัดแย้งกันในระหว่างอุลามะเนี่ยแต่ว่าพอสุดท้ายแล้วเนี่ยคือต้องรณรงค์ให้มุสลิมที่ถือว่าเป็นจำนวนประชากรมากกว่าคนอื่นเนี่ยบริจาคเพราะคนส่วนใหญ่ที่ประสบอุบัติเหตุหรืออยู่โรงพยาบาลเนี่ย 80% เนี่ยประมาณนะฮะเป็นมุสลิม ครับ ซึ่งมันก็อาจจะบางทีอาจจะไม่สามารถจะแยกได้ว่าเราจะไปให้ใครบ้างแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นมุสลิมนะฮะส่วนถ้ามันชัดเจนว่ามันไปให้กับคนที่เขาทำสิ่งที่จะไปฝ่าฝืนคำสั่งของอัลเลาะห์อันนี้ก็คือหลีกเลี่ยงดีกว่าใช่ไหมครับครับ ครับผมก็เป็นที่ชัดเจนนะครับสำหรับเรื่องของการบริจาคนะครับรับแล้วก็ให้ด้วยนะครับเอาละครับมีสายสดอีกสายครับเชิญครับครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh ครับเชิญเลยครับมีคำถามอะไรครับ จะถามอาจารย์นะคะสั ครั ก บ 3 ข้อ เพราะว่ามันติดยาก ครับ ถามข้อ ติดยากเลยถามเยอะ ค่ะ ครับ ค่ะ ครับ ข้อหนึ่งนะ คือเข้าใจเรื่องหนังอามีตอนที่อิมรอนเขาบอกกับโจรว่าจับเข้ามา2 วันแล้วเขายังไม่ได้ละหมาดเลยใช่ไหมคะ ครับ แล้วก็เขาบอกเขาขอละหมาดแล้วอยู่ๆก็เห็นเขาไปละหมาดเลยโดยที่ว่าไม่ได้เอาน้ำละหมาด ครั ใช่ บ ไหม ครับครับ แล้วก็อีกข้อหนึ่งนะคะละหมาดอย่างท่านนาบีนะคะ วันนั้นพอดีไปดูหนังมีแล้วก็ซื้อละหมาดอย่างท่านนาบีมาเป็นซีดีใช่ไหมคะ ครับ แล้วก็ตอนที่เขาละหมาดอ่านดูอาอะไรนะอัลลอฮฺอักบัรกะบีรอแต่ไม่มีแต่ว่าคืนคำว่าวัจญะห์เลยนะคะ ครับ แล้วก็ข้อ3คนที่ตกมุสตัดเนี่ยเขากล่าวสลามกับเรานะคะ เราจะตอบรับสลามเขาได้ไหมคะ ครับผมครับ ถามข้อนะครับ ยาจากัลลอฮ์ค่ะอาจารย์ ขอบคุณครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ มุสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับก็3คำถามด้วยกันครับเดี๋ยวขอเริ่มจากที่อาจารย์นาอิมก่อนเลยแล้วกันนะครับกับคำถามแรกนะครับได้ไปรับชมหนังอามีนมานะครับหนังเทิดเกียรติท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับแล้วก็มีฉากหนึ่ง ครับ ที่อามีนถูกจับตัวไป ครับ นะครับถูกจับตัวไปอิมรอนนะครับชื่อจริงชื่ออามีนนะครับอิมรอนถูกจับตัวไปนะครับปรากฏว่า2 วันแล้วเขายังไม่ได้ละหมาดหลังจากที่ออกมาจากที่เขาจับตัวเนี่ยนะครับมาถึงก็มาละหมาดเลยโดยที่ไม่อ่านละหมาดเลยเนี่ยมันยังไงกันครับอาจารย์ครับ ครับจริงๆแล้วเนี่ยก็คือมันจุดเนี่ยบางทีมันไม่อาจจะไม่สามารถที่จะอธิบายได้ทั้งหมดนะฮะเพราะว่า1ก็คือในส่วนของเนื้อเรื่องเนี่ยเราต้องการที่จะฉายให้เห็นถึงจุดไหนครับจุดความสำคัญของการละหมาดสำหรับชีวิตของมุสลิม แต่ว่าในส่วนของการปฏิบัตินี่คือมันสุดวิสัยที่จะสามารถละหมาดได้ในขณะนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยก็อาจจะเข้าข่ายนะครับถ้าจะตีความเนี่ยเข้าข่ายได้ว่าอยู่ในช่วงดอรูเราะห์หรือเปล่า อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับสภาพหรือว่าบทที่มันสถานการณ์ที่มันอยู่ขนาดนั้นนะครับ ครับ แต่ว่าคือจุดของเรื่องภาพยนตร์เนี่ยต้องการจะฉายให้เห็นก็คือ การที่มุสลิมเนี่ยเอาใจใส่เหมือนกับที่ซอฮาบะห์คนหนึ่งเนี่ยจะเสียชีวิตแล้วเนี่ยเขาขอละหมาด ครับ 2 เราะกาตก่อนที่จะเสียชีวิตเนี่ยน่าจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับแต่ไม่ได้หมายถึงว่าจะละหมาดโดยไม่มีละหมาดไม่ได้ หรือว่าจะคือมันก็เป็นส่วนที่จะเป็นรายละเอียดที่ปลีกย่อยไป แต่สำคัญคือในส่วนภาพยนตร์ต้องการจะชี้ให้กับพี่น้องได้เห็นก็คือมุสลิมเนี่ยเอาใจใส่กับการละหมาดแม้ในช่วงที่เป็นภาวะวิกฤตของชีวิตเขาก็ตามแต่นะครับอัลลอฮฺตะอาลา ครับผมก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่น่าจะเป็นคำตอบให้กับท่านพี่น้องที่อาจจะยังสงสัยนะครับหรือพี่น้องครับมี DVD น้ ครับ ำนะครับแล้วก็พูดถึงเรื่องของการอาบน้ำละหมาดหรือว่า
วิกฤตที่อาจจะไม่มีโอกาสในการอาบน้ำละหมาดนะครับก็สามารถที่จะติดตามได้นะครับในสารคดีน้ำนะครับอาจารย์ยูซุปครับผมเสริมนิดนึงเสริม คือเนื้อหาอย่างที่อาจารย์นาอีมบอกไปเนี่ยคือเราคงไม่ใช่เอาวิธีการทำอิบาดะห์ของเราทุกอย่างไปอยู่ในภาพยนตร์ประมาณชั่วโมงครึ่งถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขอไปอาบน้ำละหมาดก่อนเดี๋ยวโจรก็บอกว่าไม่ให้อาบน้ำละหมาดก็คือกำลังจะฉายภาพว่านี่คือความสำคัญแม้กระทั่งเขาจะเสียชีวิตแล้วอาจจะเสียชีวิตแล้วจะถูกฆ่าแล้วเขาก็ยังต้องละหมาดเหมือนที่ซอฮาบะห์บางท่านที่ได้ยกตัวอย่างไปครับกับคำถามที่2ครับสำหรับสายเมื่อสักครู่นี้นะครับได้รับชมนะครับDVD ละหมาดตามท่านนบีนะครับพูดถึงดุอาอิฟติตะห์นะครับหรืออิสติฟตาห์เนี่ยนะครับที่ว่าเริ่มอ่านโดยการกล่าววัจญะตูเลยไม่ได้มีอัลลอฮฺอักบัรกะบีรอครับอาจารย์ยูซุฟครับคือเรื่องของสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยบางทีมีหลายอย่างเราสามารถเลือกปฏิบัติได้นะครับอย่างเช่นชัดๆเลยการตักบีรหมายถึงการยกมือนะอัลลอฮฺอักบัรแล้วยกมือเนี่ยสุนนะของท่านเนี่ยมีระดับบ่ากับระดับหูอันนั้นได้ทั้ง2อันเลยระดับบ่าตักบีรยกมือระดับบ่ากับระดับหูเนี่ยได้ทั้ง2อย่างอันนี้ทำอย่างหนึ่งอย่างใดเนี่ยก็ถือว่าถูกต้องและเราควรที่จะทำ2อย่างด้วยไม่ใช่2อย่างในขนาดละหมาดนั้นนะหมายถึงว่าเช่นละหมาดเนี่ยซูรีเนี่ยเรายกประมาณระดับนี้อัสรีเรายกขนาดนี้จะได้อิฮยาอุสซุนนะได้ให้สุนนะของท่านได้ปฏิบัติตามสุนนะของท่านนบีไม่ได้เพราะเป็นสุนนะหมดดวาอิสติฟตาก็เหมือนกันมีหลายบทอย่างเช่นวัจญะตูวัจฮิยะลิลลดีฟัตรัสสมาวาติวัลอัรฎก็ได้หรืออัลลอฮฺอักบัรกะบีรอวัลฮัมดุลิลลาฮิกะซีรอซุบฮานัลลอฮิบุกเราะตะวาซีลาก็ได้หรืออัลลอฮุมะบะอิดบัยนีวะบัยนะคอตอยายะกะมาบะอัดตะบัยนัลมัชริกวัลมัฆริบจนกระทั่งจบก็ได้นั้นก็มีหลายบทถึงแม้ว่าจะมีอุลามะจะเลือกอัลลอฮุมะบะอิดบัยนีวะบัยนะอันนี้อยู่ในบุคอรีเขาถือว่ามีความเข้มกว่าในการคัดกรองหะดีษเขาก็เอาแต่ว่าถ้าหากว่ามันเป็นสุนนะของท่านนบีถูกต้องเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกปฏิบัติได้และควรที่จะปฏิบัติวนไปด้วยนะครับหลายๆบทเนี่ยเราอาจจะมีบทหลักอยู่เราอาจจะถนัดวัจญะตูแต่ในบางครั้งเนี่ยอาทิตย์นึง2อาทิตย์เนี่ยเราก็ควรที่จะเอาต้นอื่นมาอ่านด้วยเพื่อเป็นการอิฮยาอุสซุนนะปฏิบัติสุนนะของท่านนบีเพื่อไม่ให้มันตายไปเพื่อไม่ให้หายไปนะครับก็เลือกที่จะอ่านบทหนึ่งบทใดก็ได้นะครับได้นะครับมีหลายบทที่จะพี่น้องอาจจะเข้าใจว่าอิสติฟตาห์เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของการอ่านอัลลอฮฺอักบัรกะบีรอบทเดียวหรือเปล่านะครับอันนั้นน่าจะเป็นความเข้าใจของพี่น้องนะครับตอนนี้น่าจะกระจ่างนะครับส่วนคำถามต่อมาครับอาจารย์อิมครับเรื่องของการตอบรับสลามจากคนที่เป็นมุตตัดนะครับครับก็สำหรับถ้าคนที่เขากล่าวสำนวนที่เป็นเหมือนกับที่กล่าวกับท่านนบีนะอัสสลามุอะลัยกุมอันนี้ก็คือให้เราตอบรับเพราะว่าอะไรกันนี้ชัดเจนครับส่วนสำหรับกรณีที่บอกว่าอัสสลามุอะลัยกุมถ้าเขากล่าวคือกาเฟรไม่ได้เป็นมุสลิมที่เขาไม่ได้เป็นศัตรูในอุลามะขัดแย้งกันนะครับส่วนที่ยุมฮุรอุลามะเนี่ยได้บอกว่าให้เราตอบรับคำสลามของเขานะครับอาศัยอายะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกโดยรวมนะครับเขากล่าวสลามมาแล้วก็กล่าวตอบรับสลามแต่ว่าเราจะไม่เป็นผู้ที่เริ่มสลามให้กับเขาในฐานะที่เขาเป็นไม่ใช่มุสลิมนะฮะแต่ก็มีอุลามะบางกลุ่มเนี่ยที่บอกว่าไม่จำเป็นที่จะต้องตอบรับสลามกับบุคคลเหล่านี้เหมือนกับที่ไม่จำเป็นต้องตอบรับสลามกับกลุ่มคนที่เป็นกลุ่มที่เป็นบิดอะห์ต่างๆก็คือพวกมุตะซิละห์พวกยะมียะห์เหล่านี้นะครับอัลลอฮุตะอาลาอัลลัมครับผมชัดเจนครับกับคำถามต่อมานะครับฝากถามมามีสายสดนะครับเชิญครับเชิญตัดมาเลยครับครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับอะลัยกุมสลามอะตุครับครับผมเชิญครับฝากคำถามครับพอดีผมไปเจอครูคนหนึ่งเนาะเขามีมีสอนลูกศิษย์ด้วยแล้วครูคนนี้เป็นหมอศัลยศาสตร์เวลารักษาเป็นผู้หญิงไปเขาจะเอาผมโอลิฟแบบนี้ปิดหลักการศาสนาไหมครับผมเป็นประจำผมไป2 ครั้งผมก็เลยไปเลยอันนี้จากจังหวัดไหนครับผมโทรจากภูเก็ตครับจากภูเก็ตแต่ผมไปเจอที่กระบี่เจอที่กระบี่นะครับนั่นแหละเป็นครูสอนศาสนาครับสอนเด็กนะสอนเด็กพอเนาะครับคำถามคืออะไรครับถามว่าผิดหลักการศาสนาไหมทำได้แบบนี้ไหมครับผมครับนั่นแหละอยากถามวันนี้ครูแบบนี้เราไปเรียนไว้ได้ไหมได้ครับเดี๋ยวรับฟังจากทางโทรทัศน์นะครับครับครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะกาตุฮ์ครับอาจารย์ยูซุฟครับหมอศัลยศาสตร์เป็นโต๊ะครูด้วยอะไรหมอศัลยศาสตร์โต๊ะครูครับคือเรื่องของไสยศาสตร์เรื่องของซะฮิรเนี่ยนะถือว่าเป็นบาปใหญ่จนทางอุลามะบางท่านนี่ก็ถือว่าเป็นกุฟรเลยนะครับแต่ว่าบางคนบอกก็ดูรายละเอียดว่ามันจะเป็นกุฟรตกศาสนาไม่ตกศาสนาต้องดูในสิ่งที่เขาทำนะครับอย่างที่อิหม่ามชาฟิอีบอกในรายละเอียดแต่ว่าโดยพื้นฐานแล้ว
เรื่องของไสยศาสตร์เนี่ยมันจะตกศาสนา เพราะเขามักจะใช้ยินชัยฏอนมาช่วย แล้วมันก็เกี่ยวกับเรื่องของอิลมุนเกฟเรื่องของสิ่งลึกลับนั้นสิ่งลึกลับเนี่ยมันใครรู้แหละอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารู้ ครับ นะครับไม่มีใครรู้นอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นการที่คนที่บอกอาจจะบอกว่าเป็นโตครูเป็นบาบอเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเป็นอาจารย์อะไรต่างๆ แล้วก็ทำเรื่องไสยศาสตร์เอาเส้นผมไปเอาเล็บอะไรต่างๆไป อันเนี้ยก็เป็นลักษณะของพวกนักไสยศาสตร์ไซเฮดที่เขาจะเอาพวกของพวกเนี้ยเอาผมเอาอะไรแล้วก็ไปทำเสน่ห์ทำอะไรต่างๆบางทีก็ให้สามีรักบางทีก็ให้เกียรติคนนั้นเกียรติคนนี้อะไรต่างๆ อันนี้ก็ถือว่ามันก็มีส่วนในเรื่องของอาจจะชัยฏอนเข้ามานั้นถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยแน่นอนเราคนมีความรู้เนี่ยก็ต้องเตือนกับโต๊ะครูหรือคนที่บอกว่าอ้างตรงเนี้ยเป็นโต๊ะครูแล้วก็ทำเรื่องไสยศาสตร์นี่ก็ต้องบอกเขา ครับ แต่ถ้าหากว่าเราโดนเรื่องไสยศาสตร์ล่ะนะครับซึ่งเชคริดอนนี่ก็แนะนำไปเยอะแล้วก็มี DVD มีอะไรเนี่ยอันนี้เราก็ต้องรักษาด้วยกับรุกยะห์ชะรออียะห์ ใช้ซิฮร์ไม่ได้ ไม่ได้ ครับ คือจะเอานี้ถ้าไปเอาไปโดนไสยศาสตร์แล้วแก้ด้วยไสยศาสตร์อันนี้ไม่ถูกต้อง ครับ แต่ต้องแก้ด้วยกับหลักการศาสนาด้วยการอ่านด้วยการเป่าอายะคุรซีกุน3กุนฟาติฮะห์เปิดอ่านอัสเราะห์อันบะเกาะห์หรือเปิดซูเราะห์อันบะเกาะห์ในบ้านอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็มีวิธีการรักษาอาบน้ำนะอ่านฟาติฮะห์อ่านอะไรลงไปในน้ำอ่านน้ำดุอาอะไรต่างๆนะมีใบพุทรามีอะไรเอามาอาบเอามาอะไรต่างๆอันนี้ก็ต้องแก้ด้วยกับหลักการศาสนาที่มีจากท่านนบีจากซอฮาบะห์หรือซะลัฟเขาท ครับ ำที่อยู่ในอะกีดะห์ที่ถูกต้องไม่ใช่ไปหาหมอไสยศาสตร์แล้วแก้ด้วยกับไสยศาสตร์อย่างนี้ไม่ได้ ไม่จบใช่ไหมครับ ไม่ แล้วส่งลูกไปเรียนกุรอานได้ไหมจ๊ะเนี่ยครับ อย่างนั้นนะฮะ ส่งลูกไปเรียนกุรอานได้ไหมเขาเป็นโต๊ะครูเนี่ยแต่เขาเป็นหมอไสยศาสตร์ ผมว่าถ้า เนี่ย ถ้าแบบลักษณะนี้นี่ออกห่างดีกว่านะครับ อืม คือจำเป็นที่สังคมไม่เพียงแต่ที่คือไม่เพียงแต่ให้รู้ว่าคนนี้เนี่ยเขาไม่ดีคือต้องบอยคอตในตัวของตัวคนนั้น ครับ ถ้าเป็นที่ชัดเจนว่าเขาเนี่ยสอนไสยศาสตร์เพราะมันอันตรายมากอันตรายอย่างที่อาจารย์ยูซุฟบอกว่า ครับ และนักีดะห์หรือหลักศรัทธาของเรานะครับบอกให้กับประชาชนเนี่ยรับรู้ หรือไม่จริงๆแล้วก็แจ้งทางคณะกรรมการการอิสลามเนี่ยก็ได้เช่นเดียวกัน ซึ่งมันมีค่อนข้างเยอะนะอาจารย์บุคอรีว่า คนที่เอาใจใส่กับเรื่องนี้เนี่ยคือหมอผีหมอดูหมอเดาเนี่ยจำนวนเยอะมากนะครับ ครับ สังคมน่าที่จะร่วมรณรงค์ในตอนนี้มีรายการต่างๆ ที่จะมาคอยช่วยถ้าสร้างความเข้าใจเนี่ยพี่น้องก็เอาความเข้าใจเหล่านี้เนี่ยเอาไปใช้ แล้วก็อย่าไปปฏิบัติตามบุคคลที่เขาต้องการอะไรบางอย่างผลประโยชน์ทางดุนยา ครับผมครับตอนนี้มีสายสดเข้ามาครับ เชิญตัดสายสดมาได้เลยครับ ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ อะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ครับผม ถามอาจารย์เรื่องการอาบน้ำมายัดอาบน้ำศพตั้งแต่แรกจนไปถึงการละหมาดการห่อการละหมาดการฝังเลยค่ะว่าการปฏิบัติที่ถูกต้องควรทำแบบไหนบ้างคะ ครับผมครับ ค่ะ คำถามเดียวนะครับ ค่ะจะคำถามเดียว3-4ขั้นตอนจน ครับ จบเลยละค่ะ ครับผม เป็นยากมาก มาชาอัลลอฮ์ครับครับเดี๋ยวยังไงรับฟังหลังจากวางสายนะครับ ค่ะวะอะลัยกุมสลามอะลัยกุม วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับผมก็กับคำถามนะครับเรื่องเกี่ยวกับญะนาซะห์ครับอาจารย์ยูซุฟครับว่าวิธีการขั้นตอนนะครับเริ่มตั้งแต่การอาบน้ำการกะฟันการละหมาดมีวิธีการอะไรไงบ้างครับ จริงมาพูดในรายละเอียดตรงนี้เนี่ยก็ลำบาก เยอะ แต่ว่า ใช่ไหมครับ มันเยอะแต่ ครับ ว่าอะไรบอกให้แต่ว่าจะแนะนำ DVD อาจารย์ซิดดีกอ่ะ ครับ เขาทำเลย อืม แล้วก็มาแสดงให้เห็นจะบาปปะเนี่ยแสดงอย่างเงี้ย ครับ ก็มาทำเอาคนมานอนกับฟงกาฝันอาบน้ำ อืม อาบน้ำมาหยัดอาบน้ำคนตายเนี่ยนะครับหรืออาบน้ำญะนาซะห์นะอาบน้ำคนตายนี่ก็อาบน้ำทั่วร่างกายเหมือนที่เราอาบน้ำยกฮะดัษนะ อืม นะครับ แล้วก็มีน้ำละหมาดในตัว แต่ว่าคนตายนี่เขาสูบน้ำเขาจมูกเองไม่ได้อะนะเราก็ต้องทำให้เขาพอประมาณว่าเอาน้ำแต่ก่อนหนานั้นก็คือเราก็ต้องขนาดรีด ครับ รีดท้องรีดให้อุจจาระให้ของในเนี่ยของเสียเนี่ยออกมา แล้วก็ล้างทวารให้ดี ครับ นะครับ แล้วก็ทำการอาบน้ำแล้วก็เนี่ยแหละเหมือนอาบน้ำโยคาดัสอะไรแหละ ครับ แล้วมันจะมีขั้นตอนเรื่องของน้ำใบพุทราน้ำพิมพ์อะไรนะการบูน ครับ พวกนี้เนี่ยราดอีกในตอนจบ เสร็จแล้วก็มีเรื่องของการกระฝัน ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยก็3ชิ้น ครับ ผู้หญิงก็5ชิ้น ครับ หรือว่าอาจจะมากกว่าดูความเหมาะสมแต่โดยหลัก แล้วก็ผู้ชายก็3ชิ้น ผู้หญิงก็5ชิ้นกระฝันนะครับ แล้วก็มัดเป็นท่อนๆก็โดยภาพรวมก็ตรงนี้แหละนะครับ ครับผมครับอาจารย์อีมีอะไรเสริมในส่วนนี้ไหม ค ค รั รั บบ ก็ประมาณนั้นนะครับผู้ชายอาบผู้ชายผู้หญิงอาบผู้หญิง อ่าย กเว้นสามีภรรยาอนุญาตที่จะอาบให้ด้วยกันได้ คนที่ไม่เกี่ยวข้องกับการ ครับ อาบก็ไม่ต้องอยู่ข้าง อืม ข้างในในการอาบเท่านั้นนะ พ่อกับลูก
พ่อ พ่อกับ ลูก ลูก สาว ไม่ได้ครับ แม่กับลูกชาย ไม่ได้ ไม่ได้ครับ กร ถ้า ณี เป็น เดียว ตรงข้ามกรณีเดียวคือ ครับ สามี สา ภร มี ร ภรร ยา ยา ครับคำถามนี้น่าจะชัดเจนนะครับ น่าจะสายสุดท้าย มีสาย ในเบรกนี้แล้ว ครับผมเชิญครับสายสดครับครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ครับผมเชิญเลยครับ อยากจะถามว่าพอดี มันมีไอ้พวกนักการเมืองเนี่ย ครับ เขาเชิญพวกไอ้อิหมัมคอเตสบีลานเนี่ยไปเที่ยวไปน้ำเที่ยวอะไรเนี่ยพวกเนี่ย ครับ แล้วทีนี้เวลาไปเที่ยวนี้เขาให้ฟรีทั้งหมดเลย ครับ ที่นอนที่พักอะไรที่ค่ารถค่าอาหารอะไรนี่ ครับ แล้วเขาให้เงินด้วย เงินไขอะไรครับ ครับ เงินนี่ไม่ได้เขาว่าเบี้ยซื้อ เบี้ยเลี้ยงฮะ อะไรไม่ ครับ เขาให้เพราะเงื่อนไขอะไรครับ นั่นแหละเขาแบบ ครับ ว่าอยู่นานๆก็ไม่ได้พาไปเที่ยวพอดีเผื่อกับหมดอายุอะไรนะก็สิเขาเรียกว่าจะเลือกตั้งใหม่เนี่ยแหละ เลือกตั้ง ใกล้ ใหม่ จะเลือกตั้งใหม่ เลยมีการจัดกิจกรรมอย่างนี้ใช่ไหมครับ ใช่ครับครับครับ แล้วก็เขาให้เงินกับเราเนี่ยบางที1,000บางที500ต่อละคนเนี่ย อยากจะถามว่าไอ้เรื่องแบบนี้เนี่ย บาปไหมในศาสนาเพราะว่าไม่ควรไปที่เขาชวนเขาเชิญเราไป ครับผมครับภาคใต้เนี่ยมัน เยอะใช่ไหมครับ อิหมัมคอเตสบีลานเนี่ย อ๋อเขาจะเชิญอิหมัมเขาเต็ม เอา บิ หัว ลัน หัวเลย ใช่ไหมครับ หัวเนี่ยนะ ครับ จะได้ไปเป็น หัว เสียงให้กับประชาชนต่อ ครับผมเดี๋ยวยังไงรับฟังหลังจากวางสายนะครับ ครับ ครับยะซากัลลอฮ์ค็อยรอนครับอัสสลามุอะลัยกุม อัลกุมสลามครับ ครับผมก็สายนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของ ครับ การเมืองแล้วนะครับ ว่ามีนักการเมืองเนี่ยได้มีการเชิญอิหมัมคอเตบบิลันเนี่ยได้ไปเที่ยวแล้วไม่เสียตังค์ด้วยนะครับ แถมมาให้ตังค์อีกต่างหากเนี่ยอาจารย์อิมครับ อันนี้ก็คือ รับ ที่ถามไปตั้งแต่ที่แรกคือปกติแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าไม่มีของฟรีในโลกนี้ใช่ไหม ครับ คือคนเนี่ยต้องการทำอะไรสักอย่างเนี่ยเขาหวังผลตอบแทนอยู่แล้ว ซึ่งผลตอบแทนมันชัดเจนว่าเขาต้องการที่จะซื้อเสียงแหละครับทางอ้อม เขาไม่ได้บอกโดยตรงว่าคือฉันซื้อเสียงคุณนะคุณต้องเลือกฉันนะ แต่เขาซื้อใจก่อนโดยเฉพาะช่วงก่อนเลือกตั้งนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าวะลาตัชตารูบิอายาติซะมานันกอลีลาพวกท่านจะได้ซื้อเอาหลักการของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปซื้อด้วยกับเงินหรือว่าคุณค่าเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นแต่นั่นนี่คือส่วนหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาห้ามไว้ท่านนบีก็บอกนะครับว่ามันก็ชนะฟาเลซามินนะใครทรยศกับพวกเราเนี่ยก็ไม่ใช่พวกของเรา ส่วนหนึ่งจากการทรยศก็คือการรับสินบนสินบาปเหล่านี้เนี่ยทั้งสิ้นนะครับดังนั้นเนี่ยก็ขอให้พี่น้องมุสลิมจะเป็นภาคใต้ทางกรุงเทพส่วนภาคเหนือที่ไหนก็ตามแต่นะครับเรามีเกียรติเพียงพอในการที่จะใช้วิจารณญาณในการเลือกคนดี ครับ ที่จะมาดูแลปกครองพวกเรานะครับดังนั้นเนี่ยเราไม่ถือว่าเงินเพียงแค่1,000 2,000 10,000 20,000 100,000 200,000 ล้าน2ล้านนะฮะ ครับ จะเป็นตัวที่สามารถซื้อมุสลิมได้ขอดุอาบางทีมันก็กดดันจริง ๆ ในสภาพที่เอาคนที่ก็เอาคนนั้นก็เอา หรือบางทีเราขัดสนทางการเงินจริงๆ ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องนะครับในการต่อสู้กับสิ่งที่ไม่ดีทั้งหมดจะเป็นล้าน2ล้านที่บอกนะครับล้วนแล้วแต่เป็นซะมานันกอลีลันเป็นเงินที่เป็นมูลค่าเล็กน้อยเท่านั้นเองเมื่อเปรียบเทียบกับหลักการศาสนาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับ ครับอาจารย์ยูซุฟครับประเด็นนี้นะครับผมอยากจะเสริมคำถามนิดนึงนะครับว่าแล้วไปได้ไหมหมายถึงว่าเขาไม่ได้บอกว่าจะเป็นการซื้อเสียงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับครับ คือตรงเนี้ยมันเริ่มชูบูฮัตแล้ว โดยเฉพาะจะจัดเนี่ยก็คือใกล้จะมีการเลือกตั้ง อันนี้ใกล้ เป็นการ มีการเลือก หา ตั้ง เสียงทางอ้อมให้ ครับ สินบนทางอ้อม อืม แล้วก็ควรเลี่ยง และเขาเนี่ยก็จะเจาะเอาหัวไง ก็คือคนที่สามารถที่จะไปบอกกับผู้คนได้บางทีก็ล็อบบี้ได้อะไรต่า ครั ง บ ๆเนี่ยก็จะเอาคนที่มีตำแหน่งมีหน้ามีตาในสังคมนั้นเราก็เลี่ยงตรงเนี้ยครับ แต่ถ้าหากว่า เป็นงบเป็นอบจอบตอะไรที่มันให้กับผู้คนทั่วไป ที่มันมีความชัดเจนว่าโอเค ครับ อันนี้ไปสัมมนานะ เป็นโครงการ เป็นโครงการ ครับ แล้วก็ไปดูนู่นดูนี่อะไรเนี่ยหมายถึงว่ามีประโยชน์มีอะไร ให้ประโยชน์ แล้วก็เรา กับสังคม ชาร์จมีโครงการ ครับ แต่ถ้าหากว่ามาใกล้ช่วงตรงนี้เนี่ยแล้วก็คัดบางคนบางส่วน อืม ซึ่งเขาไม่บอกหรอกว่านี่ผมนะเขาก็แล้วก็มีสตังค์แถมด้วยมีสตังค์ใครก็ชอบเที่ยวฟรีมีมันนี่ด้วย ครับ ใช่ไหมแถมติดกระเป๋าพ็อกเก็ตมันนี่อันนี้เนี่ยเราควรเลี่ยงดีกว่า ครับ นะครับจนกว่าเราจะมีเขามีโครงการชัดเจนนะไปตรงนี้ทำอะไรยังไงแล้วก็ผู้ก็เปิดกว้างให้บุคคลมาสมัครมาอะไรต่างๆเป็นงบที่มานั้นว่าไป
ครับผม นะครั แส บ ดงว่าต้องมีความชัดเจนครับในเรื่องของการจัดกิจกรรมต่างๆ เหล่านี้นะครับไม่เช่นนั้นก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งจากสินบนนะครับอาจารย์นอิมใช้คำสวยสินบนสินบาปครับว่ามันมาคู่กันนะครับในส่วนที่มันไม่มีความชัดเจนในส่วนตรงนี้นะครับก็ยังคงมีคำถามอีกมากมายนะครับเดี๋ยวขอเอาคำถามนี้ก่อนจะหมดเบรกนี้แล้วกันนะครับว่าคำถามพี่น้องฝากถามมานะครับหลังรายการนะครับว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับเคยละหมาดบนพาหนะหรือไม่ครับนี่ครับ ครับเคยละหมาดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยละหมาดอย่างแน่นอนนะครับ ครับ โดยเฉพาะขณะที่ท่านละหมาดซุนนะห์ซึ่งละหมาดซุนนะห์เนี่ยเริ่มต้นเนี่ยให้เราหันหน้าคือสามารถละหมาดนั่งได้นะฮะ ครับ ถ้าละหมาดฟัรดูอันนี้จำเป็นที่จะต้องละหมาดยืน ยกเว้นกรณีที่มีความจำเป็น ดังนั้นเนี่ยเวลาละหมาดซุนนะห์เนี่ยให้ละหมาดสามารถนั่งได้ จะอยู่ที่พาหนะเนี่ยก็สามารถละหมาดได้ จะเดินทางเนี่ยแต่ว่าเงื่อนไขหนึ่งก็คือตอนแรกเนี่ยให้เริ่มต้นด้วยกับการหันหน้าหรือพินหน้าไปทางกิบลัต ส่วนพาหนะขณะที่เรากำลังเดินทางไปจะหันหน้าไปทางไหนอันนี้ก็ไม่เป็นไร เพราะนี่ถือเป็นแบบฉบับครั้งหนึ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยกระทำที่ขี่บนอูฐนะครับแล้วก็ละหมาดวัลลอฮุตะอาลาอะลัมครับ ครับผมครับเดี๋ยวช่วงนี้นะครับเราคงขออนุญาตพักเบรกกันสักครู่นะครับแล้วมาพบกับคำถามใหม่นะครับในช่วงเบรกสุดท้ายนะครับเบรกที่ 3 ครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์กลับมาพบครับในช่วงที่ 3 กับรายการซิรอตัลมุสตะกีมนะครับรายการที่พี่น้องสามารถโทรมามีส่วนร่วมนะครับกับการฝากคำถามโทรมาถามคำถามกับเรื่องราวศาสนาต่างๆนะครับตอนนี้ยังคงมีคำถามนะครับค้างอยู่ที่ผมอยู่ประมาณ10 กว่าคำถามด้วยกันนะครับตอนนี้เลยยังขอพักเบรกเรื่องของสายสดกันไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงจะให้สัญญาณนะครับว่าจะให้เปิดรับสายสดเมื่อไหร่นะครับมาสู่คำถามต่อมาเลยแล้วกันนะครับจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับกับคำถามที่ค้างเอาไว้นะครับคำถามถามว่าการให้ร้ายสตรีที่เพิ่งมาประจำเดือนอายุ15 ปีและมีอีหม่านโดยให้ร้ายเขาว่าผิดประเวณีจะมีความผิดอย่างไรในโลกนี้และโลกหน้าครับท่านครับครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมจริงๆแล้วคือเป็นส่วนที่สำคัญมากที่เกิดขึ้นผมมองว่าเกิดขึ้นพอๆกับการผิดประเวณีอาจจะเกิดขึ้นในสังคมนะครับว่าการให้ร้ายเนี่ยคือเราไม่สามารถที่จะให้ร้ายใครได้แม้ว่าจะเห็นจริงๆก็ตามถ้าเราอ้างว่าจริงๆนะครับแต่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถือว่าคนที่เห็นจริงแต่ไม่มีพยานที่เห็นร่วมรู้ด้วยเนี่ยถือว่าเป็นคนโกหกส่วนบทลงโทษที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวเอาไว้นะครับอัลเลาะห์ได้บอกว่าวัลลซีนะยะรมูนันมุฮศอนาติซุมมะลัมยะตูบิอัรบะอะติชุฮะดะและบรรดาผู้ที่กล่าวหาคนที่บริสุทธิ์หญิงที่บริสุทธิ์เนี่ยแล้วเขาไม่สามารถจะนำพยานมาได้4 คนฟัจลิดูฮุมซามานีนะจันดะจงเคี่ยนโบยเขาเนี่ยจำนวน80 ครั้งวะลาตักบะลูละฮุมชะฮาดะตันอะบะดาและไม่ต้องรับการเป็นพยานของเขาเนี่ยอีกต่อไปว่าอูลาอิกะฮุมุลฟาซิกูนชนเหล่านี้แหละคือคนชั่วอัลเลาะห์ได้วางระวังโทษไว้3 อย่างนี่คือในโลกนี้ใช่ไหมครับนั่นก็คือการที่กล่าวร้ายเนี่ยจะต้องถ้ามีกฎหมายอิสลามเนี่ยลงโทษด้วยการเฆ่ยนตี80 ที2คือเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะเป็นพยานให้กับใครได้อีกเลยเพราะว่าหมดสิทธิ์เขาเรียกว่าคุณสมบัติของการเป็นพยานในความน่าเชื่อถือและประการที่3ก็คือจะกลายเป็นคนชั่วนอกจากคนที่เตาบัตตัวเนี่ยอัลเลาะห์ก็จะอภัยโทษให้กับเขานะครับส่วนในโลกหน้าครับครับส่วนในโลกหน้าก็แน่นอนอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือจะลงโทษเป็นบาปใหญ่ก็ลงโทษด้วยกับนรกของอัลเลาะห์ถ้าอัลเลาะห์ประสงค์ที่จะลงโทษก็จะลงโทษถ้าประสงค์ที่จะอภัยเนี่ยก็จะอภัยให้กับเขานะครับนั่นก็คือหลักการโดยรวมนะครับที่อัลเลาะห์ได้กล่าวไว้ครับผมส่วนต่อมาครับกับคำถามครับอะไรคือสัญญาณบ่งบอกถึงความพร้อมในการแต่งงานครับอาจารย์สุขครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮ์วะศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาห์พร้อมแต่งงานนี่ก็โดยหลักแล้วหนึ่งก็คือมีในเรื่องของมีความสามารถในเรื่องของอันนี้ไม่ใช่เรื่องทะลึ่งนะครับแต่นักวิชาการพูดต่อก็คือความสามารถเรื่องการหลับนอนนะครับมีเพศสัมพันธ์อีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของสามารถที่จะดูแลได้แต่ว่าคือหมายถึงว่าให้นะก็ดูแลได้ไม่ได้หมายความว่าต้องมีบ้านมีรถมีคนรับใช้พอมีที่นั่นแล้วข้างหน้าก็มอบหมายต่อรอดแล้วก็หาแสวงหาริสกีนั้นมันโดยหลักแล้วเนี่ยก็คือมีความสามารถที่จะดูแลครอบครัวได้ในเรื่องของการหลับนอนในเรื่องของอาชีพอะไรต่างๆริสกีที่จะมาเลี้ยงครอบครัวแต่ไม่จำเป็นบอกว่าต้องมีบ้านมีรถมีนู่นมีนี่ครบแล้วถึงจะแต่งฉะนั้นถ้าบอกต้องมีแล้วถ้าไม่มีดุนยานี่ก็ไม่ได้แต่งฉะนั้นก็ถ้ามีความพร้อมในบางส่วนตรงเนี้ยก็สามารถที่จะทำการนิกะห์ทำการแต่งงานได้นะครับครับผมครับคำถามต่อมาครับมีวิธีการอย่างไรที่จะปลอบใจคุณแม่ตอนคุณแม่เคยอยู่บ้านกับพ่อโดนใส่ร้ายต่างๆนานาจากพี่น้องของพ่อครับทุกครั้งที่ท่านนึกถึงเรื่องนี้ท่านจะร้องไห้เสียใจท่านไม่เคยเล่าให้พ่อฟังครับแต่จะเล่าให้ลูกฟังเพราะว่ากลัวพ่อเครียดใส่ร้ายนี่คือในเรื่องของสิ่งที่ไม่ดีกับคุณแม่ใช่ไหมฮะใส่ร้ายต่างๆนานาจริงๆแล้วคนที่เป็นแม่ท
ที่มีลักษณะนี้เนี่ยก็ต้องขอชมเชยนะครับว่าเป็นบุคคลที่อดทนมาก ขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนแก่ท่านนะครับ โดยที่ท่านไม่เล่าให้กับพ่อฟังเนี่ยคือเกรงว่าอะไรนะฮะ มีความกังวลเครียด แล้วก็อาจจะเกิดความร้าวฉานในครอบครัวเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีเช่นเดียวกัน อืม เรื่องไม่ดีบางอย่างคือบางทีเก็บเอาไว้เนี่ยถ้าหากว่าเก็บไว้ได้เนี่ยก็เป็นสมควรที่จะเก็บ แต่ถ้าไม่สามารถจะเก็บได้เนี่ยอาจจะบอกปรึกษาหารือก็ได้นะครับ ประเด็นคำถามที่เขาถามคือตรงไหนนะฮะ คำถามก็คือจะให้กำลังใจยังไงดีครับ อ๋อครับก็ให้กำลังใจว่า ครับ ทุกอย่างการกระทำของแต่ละคนที่ทำนะฮะมีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยคอยจดบันทึกแล้วก็คอยดูสอดส่องดูแลอยู่มาเลยก็จดบันทึกอัลลอฮ์เป็นผู้คอยสอดส่องดูแล ดังนั้นเนี่ยใครจะทำอะไรก็ตามแต่เขาจะรับการรับผิดชอบในสิ่งที่เขาเนี่ยกระทำเอาไว้ เราไม่ต้องกังวลว่าคนที่ทำชั่วเนี่ยเขาจะไม่ได้รับในสิ่งนั้น จริงๆแล้วเนี่ยคือผลอะไรก็ตามแต่ที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของใครคนหนึ่งเนี่ยมันเป็นผลสะสมมาจากอดีต ครับ ที่เขาเคยกระทำอะไรมาก็ตามแต่มันสั่งสมมาเนี่ยเกิดขึ้นจนกระทั่งปัจจุบันนี้เนี่ยแล้วก็จะเรื่อยไปถ้าเขาไม่กลับตัวไปหาอัลลอฮ์เนี่ยก็จะเรื่อยไปจนถึงวันกิยามะฮ์นะครับดังนั้นเนี่ยเป็นกำลังใจให้ก็คืออัลลอฮ์อยู่กับท่านนะครับแล้วก็อัลลอฮ์ได้บอกวะลาตะซิรุวาซิรอตุนวิซรออุครอคนทำความผิดจะไม่รับความผิดของคนอื่นนะครับแล้วก็อัลลอฮ์บอกอีกอายะห์หนึ่งก็คืออินอัซันตุมลิอัมฟุซิกุมหากพวกท่านทำดีเนี่ยทำดีเพื่อตัวพวกท่านเอง พี่น้องที่ได้อดทนตรงนี้นะครับทำความดีไม่ได้เพื่อใครนอกจากเพื่อตัวท่านเองเท่านั้นส่วนคนที่ทำสิ่งที่ไม่ดีอัลลอฮ์ก็ได้บอกนะครับว่าเขาทำสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยก็จะประสบกับตัวเขาเองเนี่ยเช่นเดียวกันครับ ครับผมคำถามต่อมาครับอาจารย์ยูซุปครับขายตุ๊กตาบาร์บี้ได้ไหม คือเรื่องของตุ๊กตาเนี่ยนะครับ ขออนุโลมที่จะให้เด็กๆเนี่ยเล่นได้เด็กเล็กๆนะครับแต่ถึงว่าขายเป็นอาชีพอันนี้เนี่ยไม่สนับสนุน เพราะถ้าขายเนี่ยคงไม่ใช่ขายเฉพาะว่าขายผู้หญิงคุมฮิญาบปิดหน้าดีเรียบร้อยแล้วก็เขามีความเร่งครัดแล้วเขาเล่นเสร็จแล้วเขาเก็บ ครับ ก็คงขายทั่วไป ก็ไม่อยากให้มีอาชีพลักษณะเนี้ยขายตุ๊กตาหรือขายของเล่นเป็นรูปอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าถ้าอันนี้ถ้าพูดถึงคนเล่นน่ะเด็กๆหรือลูกเล่นน่ะพออนุโลม ครับ เล่นแล้วก็เก็บให้เรียบร้อยใส่ลิ้นชักให้เรียบร้อย แต่ถ้าเป็นถึงอาชีพอันนี้ไม่สนับสนุนนะครับ อันนี้ ถึงก็เป็นคนขายเลยนะครับ ครับ ครับผม อาจารย์อิมครับเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะครับ ครับ ท่านนบียูซุฟนะครับตอนที่ท่านนบียูซุฟเป็นเจ้าเมืองเนี่ยได้พบกับบินยามีนนะครับเป็นน้องของนบียูซุฟนะครับท่านอยากอยู่กับบินยามีนจึงให้คนเอาถ้วยทองไปใส่ในย่ามของบินยามีนแล้วแกล้งให้ทหารตำรวจจับเนี่ยถือว่าเป็นการแสดงละครหรือไม่ การแสดงละครเลย ใช้ นะ คำนี้เลยครับคำถามครับ ครับจริงๆแล้วนี่คือเป็นเหตุการณ์ที่นบียูซุฟอะลัยฮิสสลามเนี่ยคือทำนะครับอาจจะมีทัศนะที่เห็นต่างว่า ครับ ไม่ได้เป็นการกระทำของนบียูซุฟที่เอาไปใส่เพราะว่าในอายะห์ไม่ได้บอกชัดเจนนะค ครั รับบ แต่ว่าแม้จะเป็นการกระทำของนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามเองก็ตามแต่นะครับแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกอายะห์เนี่ยไว้อย่างชัดเจนว่าในอายะห์ที่พี่น้องได้ถามมานะครับว่าอะไรนะครับฟาบะดะโทษทีนะครับโทษทีนะฮะก็คือกาซาลิกะกิดนาลิยูซุฟมากานะลิยะคุซะอะคอฮูฟีดีนินมาลิกิอิลลาอัยชาอัลลอฮ์นะครับนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามเนี่ยไม่ได้ปรารถนาคือเป็นสิ่งที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวางแผนให้กับนบียูซุฟในการที่จะปฏิบัติสิ่งนี้ก็คือการที่อำนวยความสะดวกเนี่ยให้นบียูซุฟสามารถเอาภาชนะนี้เนี่ยใส่ในย่ามของน้องชายได้ ครับ เป็นการวางแผนของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแสดงว่าอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอนุญาตนบียูซุฟไม่ต้องการเดิมหรอกที่จะให้น้องชายต้องมาอยู่ในศาสนาของกษัตริย์ที่เมืองอียิปต์แต่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวางแผนเนี่ยมีแผนซ้อนแผนอยู่ ครับ จะเรียกว่าแสดงละครเนี่ยไม่น่าจะใช่แสดงละคร ไม่ใช่ นะครับ ครับ แต่เป็นความจริงที่เกิดขึ้นที่เป็นการวางแผนของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการที่จะให้นบียูซุฟเนี่ยเบนยามินเนี่ยอยู่กับนบียูซุฟและเป็นสาเหตุทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ยครอบครัวของนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามทั้งหมดนบียะกูบด้วยเนี่ยได้อพยพเดินทางมาสู่นบียูซุฟอะลัยฮิสสลามก็เนื่องจากเนี่ยแหละครับที่การวางแผนของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับ ครับผมเดี๋ยวก็รอคอยครับคำถามต่อมาครับอาจารย์ยูซุปครับอันนี้เป็นคำแนะนำด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเข้าสู่คำถามต่อมาครับคำแนะนำพี่น้องเขียนมานะครับว่าอยากให้ไว้ Channel นะครับทำสารคดีเกี่ยวกับการจัดการศพทุกขั้นตอนจนฟังเลยน่าจะต่อสืบเนื่องมาจากคำถามเมื่อสักครู่นี้นะครับครับคำถามต่อมาครับการที่เราตะวักกัลนะหรือตะวักกุลนะครับมอบหมายต่ออัลเลาะห์ทุกอย่าง แต่ยังมีความกังวลในจิตใจเนี่ยเราเรียกว่าเป็นการตะวักกุลไหมครับถือว่าสมบูรณ์ไหมครับ คือเมื่อเราต้องการจะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดแล้วเนี่ยมีความตั้งใจแล้วนะครับก็ให้มอบหมายต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอายะห์ที่เราคุยกัน ครับ ฟะอิดะอะซัมตะฟะตะวักกันอะลัลลอฮ์ ครับ เมื่อเจ้าตั้งใจอย่างเด็ดเดี่ยวแน่วแน่ว่าจะทำอะไรแล้วเนี่ยก็ให้มอบหมายต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นเมื่อตั้งใจแล้วนะครับก็มอบหมายต่ออัลเลาะห์แล้วก็เดินหน้า ครับ คือบางครั้งเนี่ยก็ต้องยอมรับหรือบางคนเนี่ยอาจจะมีความกังวลบ้างอยู่ในใจ มันก็จะมีอีกอันหนึงที่เรียกว่าอิสติคอเราะห์ก็คือขอให้อัลเลาะห์เลือก
ซึ่งบางทีเราอาจจะเลือกไม่ถูกว่า อย่างเช่น ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยจะสมรสจะแต่งงานกับใคร ครับ นะคนนี้ก็รู้ว่าดีเหมือนกันคนที่หนึ่งก็ดีคนที่สองก็ดีแล้วจะแต่งใครอิสติคอรอเลือกขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลือกเมื่อได้ทำการละหมาดแล้วขอดุอาแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เป็นอย่างไรก็นั่นแหละคือการเลือกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นเมื่อมอบหมายต่ออัลลอฮ์แล้วเนี่ยให้ทำด้วย ครับ อย่างเช่นไม่ได้บอกว่าฉันมอบหมายต่ออัลลอฮ์แล้วก็นอนกระดิกเท้าอยู่บ้านแล้วทำไมริสกีไม่เห็นมาเนี่ยอันนี้ไม่ใช่นะครับ หรือว่าไอ้นี่เลยมอเตอร์ไซค์มาบิ๊กไบค์ยกตัวอย่างนะครับ บิ๊กไบค์400,000มาปุ๊บจอดหน้าไว้ชาแนลไม่ล็อกคอเนี่ยจอดเฉยๆก็เดินเข้ามา เป็นไงครับ ก็แป๊บเดียวก็เรียบร้อย หาย ครับ ใช่ไหมหรือว่าขี่อูฐขี่ม้า อืม ก็ต้องผูกต้องอะไรให้มันดี ไม่ใช่บอกว่าฉันมอบหมายต่ออัลเลาะห์แล้วอย่างนี้เนี่ยเขาไม่เรียกว่าตาวักกุลเขาเรียกว่าตาวากุล การที่ถ้าตาวักกุลนี่หมายถึงว่ามอบหมายต่ออัลเลาะห์แล้วทำด้วยซะบับที่เป็นสาเหตุที่จะทำให้มันอยู่สัตว์นี่ก็ต้องผูกต้องล่ามมันนะครับ แต่คนที่เขาปล่อยเลย แล้วบอกตาวากันอันนี้ก็ไม่ตาวากันแค่เรียกว่าตาวากุลซึ่งมันภาษาอาหรับนะฉะนั้นตรงเนี้ยเมื่อตั้งใจทำแล้วมอบหมายต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเดินหน้านะครับแต่อย่าลืมอีกอันหนึ่งที่นักวิชาการแนะนำก็คืออย่าลืมปรึกษาผู้รู้อย่าลืมปรึกษาคนที่มีคิบเราะห์มีประสบการณ์ ผู้รู้กับผู้มีประสบการณ์เนี่ยอย่าลืมปรึกษาเขาคือผู้หลักผู้ใหญ่คนที่มีประสบการณ์นะจะทำอะไรเนี่ยคนปรึกษามอบหมายต่ออัลเลาะห์แล้วก็เรียนศึกษาด้วยข้อมูลนะครับอินชาอัลลอฮ์ถ้าคนมีลักษณะอย่างเงี้ยปรึกษาผู้รู้ผู้มีประสบการณ์ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยก็จะไม่ผิดหวังนะครับ ครับผมครับคำถามต่อมาครับ พ่อแม่ตายหากลูกเป็นคนดีหรือคนชั่วจะส่งผลกับพ่อแม่ไหม ครับผมก็ส่งผลนะครับส่งผลอย่างแน่นอนเพราะว่าพ่อแม่กับลูกเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยให้เขาเรียกว่ามีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันส่งผลในกรณีที่หากพ่อแม่สั่งสอนลูกให้เป็นคนดีแน่นอนลูกที่ทำความดีเนี่ยส่งผลต่อพ่อแม่ขณะเดียวกันหากพ่อแม่ละเลยหรือสั่งสอนลูกในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยก็จะส่งผลกับตัวพ่อแม่เนี่ยเช่นเดียวกัน ดังนั้นนี่คือเขาเรียกว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการอบรมเลี้ยงดูของพ่อแม่เนี่ยส่งผล แต่ถ้าหากว่าพ่อแม่เลี้ยงดูดีแล้วเกิดว่าลูกเนี่ยพ่อแม่เลี้ยงดูดีแต่ก็ลูกเกิดเป็นคนไม่ดีเนี่ยอันนี้พ่อแม่ไม่รับผิดชอบนะครับตัวอย่างก็คือสมัยนบีนูฮ์อะลัยฮิสสลามนบีนูฮ์เลี้ยงดูอย่างดีแต่ว่าลูกอาจจะไม่เป็นผู้ศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่กลับกันถ้าสมมุติว่าพ่อแม่เลี้ยงดูไม่ดีแต่ลูกกลับเป็นคนดีเนี่ยพ่อแม่ได้รับด้วยอันนี้ก็คือความเมตตาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยเฉพาะเมื่อลูกขอดุอาให้กับคนที่เป็นพ่อเป็นแม่เอาวะละดุนซอลิฮุนยะดอูละหรือลูกที่ดีเนี่ยขอดุอาให้ลูกที่ดีนี่คือใครก็ตามที่ดีเนี่ยถ้าขอดุอาให้กับพ่อแม่แม้ว่าพ่อแม่อาจจะเลี้ยงดูมาดีบ้างไม่ดีบ้างแต่ถ้าลูกแล้วเป็นคนดีอันนี้ก็คือได้เปรียบทั้งขึ้นทั้งล่องนะครับนี่คือความเมตตาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับครับคำถามต่อมานะครับสมบัติที่ดินรุ่นเก่าแก่นะครับพอตกทอดมาถึงรุ่นลูกแล้วขายได้เงินมาต้องจ่ายซะกาตไหมครับครับก็เป็นเรื่องของซะกาตที่ดินอันนี้แยกรายละเอียดว่าเรื่องของคนถ้ามีที่ดินซื้อมาหรือมีอยู่แล้วเขาเรียกว่ามีนิยะห์มีเจตนาว่าจะขายนักวิชาการบอกว่าอย่างเงี้ยถือว่าเป็นสินค้าซึ่งเมื่อได้มาก็ออกเหมือนเขาเรียกอูรุติจาระสินค้าอาจจะบางคนอาจจะตั้งแต่แรกหรือบางคนเนี่ยอาจจะได้มาแต่ยังไม่มีเขาบอกว่าถ้าเริ่มเนียดเมื่อไหร่ก็เริ่มนับว่าให้มันครบรอบของมันนั่นแหละแล้วถ้าขายก็ออกซะกาตดังนั้นจากตรงเนี้ยอันนี้อาจจะไม่ได้เนียดขายสมมุตินะอาจจะเป็นมรดกสมมุติว่าเขารับมรดกมานักวิชาการบอกว่าถ้าได้มาก็ออกไปเลยครั้งเนี่ยก็ออกได้เลยแต่ถ้าคนที่มีเจตนาที่จะขายนะเมื่อครบรอบปีเนี่ยให้เขาประเมินราคาเหมือนสินค้าสมมติว่าก็ต้องไปถามใครไอ้ประเมินที่ดินเนี่ยนะไปกรมที่ดินหรืออะไรของเขาเนี่ยเขาจะประเมินในแต่ละปีว่าตรงเนี้ยราคาสมมติว่าล้านหนึ่งแต่ยังขายไม่ได้เนี่ยคุณก็ออกนะล้านหนึ่งก็ออก25,000ใช่ไหม120,500อย่างเงี้ยจนก็ถ้ามีเจตนาที่จะขายนะแต่ถ้าไม่มีเจตนาก็คือเหมือนบ้านที่เราอยู่ที่ดินที่เราอยู่เงี้ยเราไม่ได้มีเจตนาจะขายอันนี้ไม่ต้องออกซะกาตฉะนั้นถ้าหากว่าเป็นอย่างเงี้ยนักวิชาการบอกว่าถ้าขายก็ออกไปเลยในครั้งแรก ถ้ามีจำนวนเงินมาแล้วครับผมครับคำถามต่อมานะครับเกี่ยวกับเรื่องของโรคมืดนะครับสายสดมีสายสดใช่ไหมครับเชิญเลยครับเชิญสายสดมาครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับอะลัยกุมุสสลามตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับอาจารย์ขอถามไอ้นี่นะครับคำถามว่าเวลาเรานั่งอยู่ในมัสยิดเวลาสเกตน่ะอย่างไหนดีที่สุดครับวิธีการกล่าวหรือว่านั่งหรือว่ายังไงครับเวลาที่เรานั่งอยู่ในมัสยิดคนเดียวอะไรเงี้ยเวลาสเกตที่ว่าอะไรแบบไหนเงี้ยครับช่วยบอกให้หน่อยครับได้ครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว
ฟังหลังจากวางสายนะครับ ครับอย่าซากันรอครับอาจารย์ เช่นกันครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับก็คำถามนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการดิกรุลลอฮ์ใช่ไหมครับการดิกรุลลอฮ์ยังไงดีที่สุดนั่งอยู่ในมัสยิดครับครับก็จริงๆแล้วเราไม่มีท่าทางโดยเฉพาะนะครับสำหรับการซิกรุลลอฮ์ ครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สรรเสริญคนที่เป็นปัญญาชนเนี่ยอัลลอฮีนยัซกุรูนัลลอฮะกิยามันวะกุอูดันวะอะลาจุนูบิฮิมพี่น้องจะรำลึกถึงอัลลอฮ์ในรูปแบบไหนก็ได้นะครับ3รูปแบบนี้คือ1สภาพที่ยืนอันนี้อาจจะหมายถึงการละหมาดก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ2ก็คือในสภาพที่นั่งหรือในสภาพที่นอนตะแคงเนี่ยก็ได้แสดงว่าผู้ศรัทธาเนี่ยที่อัลเลาะห์ได้ชมเชยเอาไว้ก็คือคนที่รำลึกถึงอัลเลาะห์ในทุกรูปแบบแต่ว่าอาจจะสมมุติว่าถ้าเราต้องการที่จะคือมีในส่วนที่สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นเนี่ยอยู่ในมัสยิดแล้วเนี่ยจะต้องการรำลึกถึงอัลเลาะห์ให้มีนักละหมาดเพิ่มเข้าไปก็จะเป็นสิ่งที่ดีขึ้นนะครับหรือว่าหันหน้าไปทางกิบละตก็เป็นสิ่งที่ดีถ้าจะขอดุอาเนี่ยก็ให้เริ่มขอดุอาเป็นส่วนหนึ่งจากการซิกรุลลอฮ์เนี่ยขอดุอาเริ่มต้นด้วยกับการสรรเสริญอัลเลาะห์แล้วก็ศอลาวาตต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็เริ่มขอดุอาอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีทั้งสิ้นเลยนะครับแต่ถามว่ามีรูปแบบเฉพาะไหมก็ไม่มีรูปแบบเฉพาะแต่ว่าอย่างเช่นการอ่านกุรอานก็เป็นส่วนหนึ่งจากการรำลึกถึงอัลเลาะห์อันนี้ก็ให้มีนักละหมาดในการที่จะรำลึกถึงอัลเลาะห์ได้เป็นสิ่งที่แต่สำคัญผมอยากจะชี้ตรงนี้นะครับว่าสำคัญคือเรารำลึกถึงอัลเลาะห์ด้วยกับลิ้นแล้วเนี่ยอย่าลืมรำลึกถึงอัลเลาะห์ด้วยกับหัวใจของเราเพราะสำคัญที่สุดคือการรำลึกถึงอัลเลาะห์เนี่ยด้วยกับหัวใจแล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือนอกจากรำลึกถึงอัลเลาะห์ในมัสยิดแล้วเราก็จะรำลึกถึงอัลเลาะห์ในช่วงเวลาอื่นด้วยเหมือนกับที่นบีมูซาอะลัยฮิสสลามเนี่ยได้วะลาตะนียาฟีซิกรีที่เราได้บอกขณะที่นบีมูซากำลังเดินทางกับนบีฮารูนเนี่ยไปทำอะไรครับไปดะอ์วะห์ออกไปข้างนอกภารกิจนอกมัสยิดแต่นบีมูซาและนบีฮารูนรับคำบัญชาจากอัลลอฮ์ว่าอย่าได้เฉื่อยชาในการรำลึกถึงอัลลอฮ์แสดงว่ารำลึกถึงอัลลอฮ์เนี่ยไม่ได้จำกัดเฉพาะมัสยิดแม้ว่ามัสยิดจะเป็นฟีบุยูตินอะดินัลลอฮุอันตุรฟะวายุซกรอฟีฮัสมูฮูนจะเป็นมัสยิดเป็นสถานที่จำเพาะในการที่จะรำลึกถึงอัลลอฮ์ก็ตามแต่ว่าไม่ได้หมายถึงว่าจำกัดเฉพาะมัสยิดมากข้างนอกก็รำลึกถึงอัลลอฮ์มากมายเช่นกันครับแต่ถ้าพี่น้องจะถามว่าสำนวนบางทีว่าอยากจะใช้คำอะไรอ่านกุรอานนี่แน่นอนอยู่แล้วเป็นการซิกร์ที่ประเสริฐและอีกอันนึงคำกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เนี่ยลาอิลาฮะกล่าวให้ครบนะอย่าไปลาฮูอะไรแบบซูฟีนี่ไม่ใช่นะกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นี่เป็นอัฟฎอลุซซิกรการซิกรุลลอฮ์ที่ประเสริฐหรือที่นบีบอกว่า2คำพูดที่เบาลิ้นหนักในตาช่างเป็นที่รักของอัลลอฮ์เป็นที่รักของอัลลอฮ์นะครับก็กล่าวซุบฮานัลลอฮ์บิฮัมดิฮิซุบฮานัลลอฮิลอาซีมอย่างนี้เป็นต้นซุบฮานัลลอฮ์วะบิฮัมดิฮิซุบฮานัลลอฮิลอาซีมหรือคำกล่าวอีก4คำก็สามารถกล่าวได้ซุบฮานัลลอฮ์วัลฮัมดุลิลละลาอิลาฮัลลอฮ์วัลลอฮุอักบัรอย่างนี้ก็สามารถที่จะกล่าวได้เป็นการซิกรุลลอฮ์แบบกว้างๆนะครับไม่เจาะจงรูปแบบอาจจะยืนกล่าวอาจจะเดินอาจจะนั่งอยู่ในมัสยิดก็มักอาจจะนั่งนะครับก็กล่าวได้ครับผมก็มีหลายๆวิธีด้วยกันครับพี่น้องก็ลองดูความเหมาะสมนะครับมีน่าจะเป็นสายสุดท้ายไหมน่าจะสายสุดท้ายนะครับเพราะว่ายังมีคำถามสายนึงเลยครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับวะอะลัยกุมสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับเชิญเลยครับครับอาจารย์อยากถามปัญหาหน่อยนะครับครับคือที่บ้านนะครับเงินหายบ่อยครับบางทีก็เป็นของผมบางทีก็เป็นของภรรยาของแม่หรือของน้าสาวข้างบ้านนะครับหายแทบทุกคนเลยทีนี้พอถามคนที่บ้านนะครับก็ไม่มีใครเอานะครับแล้วก็ที่บ้านก็มีรั้วมิดชิดคนภายนอกก็เข้ามาไม่ได้ฮะแล้วก็จะหายเป็นประจำแล้วก็ที่ผมสังเกตนะครับเวลาเงินหายเนี่ยมันจะหายไปแบบไม่มีรอยค้นเลยครับแล้วก็จะหายเฉพาะเงินที่เป็นแบงค์พันเท่านั้นขนาดเงินที่แม็กไว้เป็นปึ้งนะครับอย่างเช่นเงิน10,000 บาทเนี่ยครับเป็นปึ้งนะครับไม่พันหมดเลย10ใบนะฮะจะไม่มีรอยแกะแล้วก็ยังเป็นระเบียบเรียบร้อยเหมือนเดิมทีนี้ครับผมสงสัยว่าจะเป็นฝีมือยินหรือเปล่าเพราะว่าในหมู่บ้านน่ะก็มีหมอไสยศาสตร์อยู่ด้วยครับแล้วก็ที่บ้านก็เคยได้ยินชาวบ้านคุยกับหมอไสคนนี้ครับว่าทำไมถึงเก็บค่าครูแพงจังเลยหมอก็บอกว่าที่จริงเขาเก็บแค่25 บาทแต่ที่จ่ายไปเป็น 4,000 5,000เนี่ยเพราะว่าเขาให้กับยินนะครับซึ่งเขาเรียกว่าตัวย่อครับซึ่งยินของเขาก็มีประมาณ10 กว่าตัวอะไรเงี้ยครับจากไหนครับมาด้วยครับจากยะลาครับยะลานะครับจะถามอาจารย์นะครับว่าจะถามว่ายินเนี่ยครับมันสามารถขโมยเงินได้ไหมแล้วก็หมอสายเนี่ยสามารถให้ยินขโมยของไปให้เข้าได้หรือเปล่าแล้วก็จะถามอาจารย์ว่าจะทำยังไงครับไม่ให้ยินสามารถเข้ามาในบ้านเราได้ขอแบบรายละเอียด
ละเอียดเลยนะครับอาจารย์ ครับผม ครับ พยายามครับ ครับ ครับเช่นกันครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สลาม ครับผมก็คำถามนะครับเกี่ยวกับเรื่องเงินหายอาจารย์ยูซุฟครับ เงินหายโดยที่ในบ้านเนี่ยก็ไม่มีใครเอาและที่สำคัญเนี่ยไม่มีร่องรอยของการค้นของการรื้ออะไรเลย แล้วก็แบงค์พันด้วยครับอาจารย์มันชอบหายเนี่ยแล้วก็มีการสงสัยว่ามีความเป็นไปได้ไหมว่ายินเนี่ยจะมาเอาของเราไปเนี่ยหรือว่ามีคนที่เลี้ยงยินเนี่ยจะมาเอาของเราไปครับ คืออันดับแรกอยากให้คิดว่าเป็นคนก่อนนะ ครับ ให้เป็นคนก่อน คือบางทีคนมันก็มีหลายรูปแบบมีวิธีการมีอะไรนะ อย่าเพิ่งนึกไปยินเพราะเวลา ครับ บางทีเราฟังเรื่องโรคมืออะไรบ่อยก็จะยิน อืม ถามว่าอันนี้คือประเด็นก็คือลองตรวจสอบดูก่อน ครับ ให้ดี เพราะว่าคนที่เอาไปเนี่ยเขาไม่บอกเราเขาเอาตังค์ไป ครับ เมื่อกี้บางบอกว่าถามใคร ถาม ก็ไม่มี แล้ว ใครก็คือถ้าคนเอาอะนะ อืม คือคนรักคนอะไรอะนะเขาก็จะไม่บอกเขาเอาหรอก ครับ ก็อันนี้ให้ตรวจสอบให้ดีก่อน ครับ ถามว่ายินมันมีความสามารถขนาดนั้นไหม อืม คือยินเนี่ยถ้าถามว่ายินมีความสามารถจะเอาอะไรได้ไหมเนี่ยมีความสามารถ อย่างเช่นในสมัยนบีสุไลมานที่อัลลอฮ์ให้อำนาจกับนบีสุไลมาน ครับ ที่ให้ ครับ ยินที่ยินบอกว่าจะไปเอาให้ อืม นะไอ้บัลลังก์ ครับ ของ บินกิสหรือบันกิสราชินีอะ ครับ นะครับก็ถามว่าสามารถทำนู่นทำเนี่ยได้อยู่ อืม ใช้อยู่ แต่ว่ารายละเอียดตรงเนี้ยผมไม่มั่นใจหรอกว่าถ้าจะให้ยินมาขโมยตังค์มาเอาอันนี้ผมตอบไม่ได้นะ อืม แต่ถามว่ามันสามารถไปเอาอะไรได้ไหมเนี่ย ก็มีเหตุการณ์ มีสิ่งที่เกิดขึ้น สามารถทำได้อะนะครับ ครับครับ ส่วนต่อมาเลยนะครับคำถามยังพอมีเหลืออยู่พอสมควรเลยนะครับคำถามถามว่าญาติมีอาการคล้ายโดนยิน แล้วมีคนนำน้ำมาให้บอกว่าช่วยรักษา ซึ่งเรารู้ว่ามันเป็นน้ำดูอาครับ แต่ไม่ทราบว่าเขาอ่านอะไรลงไปได้อ่านอะไรลงไปบ้างนะครับ เราสามารถที่จะรับได้ไหมอาจารย์ครับ ครับก็จริงๆแล้วคือถ้าเป็นน้ำดูอาหรือว่า ครับ เป็นส่วนที่มาจากกุรอานและจากสุนนะท่านนบีโดยตรงเราก็สามารถได้ถ้าเรามั่นใจนะครับ อืม หรือถ้าจะให้มั่นใจชัวร์ที่สุด ถ้าเราไม่มั่นใจคนที่เขานำมาเนี่ยเรา ค ก็ รับ อ่านเอง ทำเอง อย่าง เลย ที่นะครับ ค จ รับ ริงๆใน DVD ของโลกมืดเนี่ยก็จะมีสอนตรงนี้ในชัดเจนนะครับ เราสามารถอ่านเองได้คนที่อาจจะมีอาการเหล่านี้นะครับสามารถปฏิบัติเองได้เลย โดยที่จะเป็นสิ่งผมฟังเช็คตอบหลายครั้งนะครับว่าคนที่ประสบกับปัญหานี้เนี่ยถ้าอ่านเองเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด มากกว่าให้คนอื่นมาอ่านดังนั้นเนี่ย ตัวเองเป็นแล้วก็ ตัวเอง อ่านเอง เป็น เลย แล้วก็อ่านเองถ้าสามารถจะอ่านได้นะค ครั รับบ หรือคนใกล้ชิดเนี่ยก็อ่านให้ก็ได้ มันไม่ได้เป็นสิ่งที่ยาก แล้วก็มันไม่ใช่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะต้องให้โต๊ะครูอ่านอย่างเดียว เราสามารถปฏิบัติได้อ่านสุเราะห์ฟาติฮะอายะกุรซี3กุ่นตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนสำคัญแล้วก็เอาน้ำมาดื่มหรือจะอาจจะเอามาอาบก็ได้เช่นกันครับอัลลอฮฺตะอาลาละ ครับคำถามต่อมาครับ แนวทางการดะวะห์ที่ถูกต้องครับ เป็นอย่างไรครับ แนวทาง กว้างมาก แนวทาง ครับ ที่ว่าดาว่าที่ถูกต้องคือตามนบี ครับ ไม่มีใครที่จะได้ว่าได้สุดยอดได้สวยงาม ได้ครบได้สมบูรณ์แบบเหมือนกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอาจารย์นอีมนี่สถานีได้ว่าเนี่ยพูดมาตั้งเยอะแล้ว ครับ ก็คือส่วนหนึ่งอะแหละของการได้ว่าของท่านนบี ซึ่ง ครับ คือชีวิตของท่านแหละ ถ้าบอกว่าท่านนบีต้องนึกถึงการได้ว่า การเรียกร้องกับคนมุสลิมไม่ใช่มุสลิม การอยู่กับคนการอยู่ปะปนกับคนคุกคีกับคนอะไรต่างๆ มันก็ต้องใช้การได้ว่าใช้ฮิกมะห์นะครับแต่มันก็มีลำดับมีขั้นตอน ซึ่งอาจารย์นอีมนี่ก็สอนมหัตตุดดะวะห์หรือสถานีดะวะห์นี่ก็สอนมายาวแล้ว แล้วก็รายละเอียดแต่ละอันนี่ก็มีเยอะ ครับ ก็พี่น้องยังต้องศึกษาแต่ถามว่าแบบไหนก็คือตามที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำมาแหละแล้วก็แต่ละช่วงแต่ละบทบาทอิริยาบถหรือแต่ละช่วงเนี่ยก็ต้องดูว่านบีเนี่ยทำยังไง แต่ว่าเราก็บอกโดยภาพรวมอุดออิลาซาบิลิร็อบบิกะบิลฮิกมะติวัลเมาอิซะติลฮัสนะฮ์วะจาดิลฮุมบิลลตีฮิอัฮซันโดยหลักแล้วเรียกร้องด้วยการเรียกร้องที่ดีด้วยการโต้เถียงที่ดีด้วยการใช้ฮิกมะห์เนี่ยมันก็มีลำดับมีขั้นตอนว่าเราจะเรียกร้องยังไง ไปถึงก็ใส่เลยมันก็ไม่ใช่ก็ต้องต้องใช้ฮิกมะห์ว่าวิทยาปัญญาตอนไหนจะคนพูดคุยไม่ควรพูดคุย มีนักวิชาการท่านหนึ่งเนี่ยนะครับถ้าจำไม่ผิดคือท่านตัวชัยคุลอิสลามตัยมียะห์มีก็ผ่านพวกกินเหล้าอยู่นะครับแล้วก็ผ่านแต่ท่านอุลามะท่านนี้เนี่ยก็ไม่ได้เตือนซึ่งกินเหล้านี่มันก็คือบาปก็คนก็ถามเชคอาจารย์ทำไมท่านไม่เตือนเขาบอกว่าถ้าเตือนตรงเนี้ยนะมันอาจจะไปทำมัฟซาดะอะไรที่ใหญ่กว่ากินเหล้าก็ปล่อยมันกินเหล้าไปก่อนเพราะถ้าไม่ให้กินเหล้านี่อาจจะไปข่มขืนผู้หญิงล่ะไม่หนักเหรอไปแล้วเมื่อคนอื่นอาจจะไปทำอะไรที่หนักกว่านี้โอเคมันบาปแล้วแต่ว่าเอาแหละถ้าไปห้ามตรงนี้แล้วเขาจะก่อมัฟซาดะหรือผลเสียที่ใหญ่กว่านี้เนี่ยอันนี้เราก็ต้องเนี่ยตรงเนี้ยมันต้อง
เป็นคนที่ด่าว่าเนี่ยต้องใช้ฮิกมาแล้วว่าสมควรจะบอกตัวนี้ไม่สมควรจะบอกทั้งที่มันเป็นความผิด แต่ถ้าจะไปทำความผิดที่ใหญ่กว่า อันนี้ก็ต้องระวังนะครับครับผมจะมีอะไรเสริมในเรื่องของการด่าว่าไหมครับครับก็น่าจะเป็นส่วนนี้นะครับว่าคือจังหวะจะโคนนะครับผมเสริมอาจารย์ยูซุฟนิดหนึ่งว่าเราถูกเรียกร้องให้เชิญชวนตามแบบฉบับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่ไม่ได้หมายถึงว่าเราเท่านั้นที่จะมีสิทธิ์ตรงนี้กล่าวคือบางทีเนี่ยเราอาจจะเห็นว่าคนนี้เขาทำอีกแบบหนึ่งอันนี้ไม่ใช่ตามนบีแล้วมันก็ต้องคือเขาเรียกว่าใช้เวลาเล็กน้อยนะครับในการที่จะบอกว่าคือเราเนี่ยถูกสั่งใช้เราพยายามให้ใกล้ชิดที่สุดอาจารย์ยูซุฟได้บอกว่าก็ไม่มีใครสามารถจะใกล้ชิดได้ทั้งหมด 100% ขณะเดียวกันเราก็ต้องมองเผื่อคนอื่นด้วยบางทีอาจจะบอกแบบนี้มันไม่ใช่แนวทางนบีหรือเปล่าก็คือเราอย่าเพิ่งไปตัดสินง่ายๆว่าคนนี้เนี่ยไม่ได้ตามแนวทางนบีนะคนนี้เนี่ยใช่หรือไม่ใช่ไงนะครับวัลลอฮุตะอาลาอะลัมค่อยๆไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็คือต้องการความสัจธรรมทั้งหมดผมเชื่อแบบนี้มุสลิมหลักๆแล้วเนี่ยอยากจะด่าว่าตามแบบฉบับของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมากที่สุดอย่างนั้นอย่าไปว่าในส่วนของตัวบุคคลหรือส่วนของกลุ่มแต่ให้ว่าในส่วนเนื้อหาแบบนี้ไม่ใช่อย่างไรก็ว่ากันไปครับครับผมครับคำถามยังเหลือ อยู่อีก 2-3 คำถามด้วยกันนะครับคำถามต่อมาครับคุณแม่ไม่เคยคุมฮิญาบมาก่อนแล้วปัจจุบันก็คุมแล้วแต่เราเป็นลูกอยากจะยกระดับของคุณแม่ให้สูงขึ้นนะครับด้วยการให้แม่เนี่ยได้สวมถุงเท้าทุกครั้งที่ออกจากบ้านแต่ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยไม่ใส่ถุงเท้าเนี่ยเราทำยังไงดีครับอาจารย์ยูซุฟแล้วกันครับคือเรื่องของผู้หญิงเนี่ยต้องปกปิดทั้งร่างกายส่วนใบหน้ากับฝ่ามือก็มีคีราฟระหว่างนักวิชาการอันนี้ที่เราทราบนะครับแต่ว่าเท้าเนี่ยก็ต้องปิดนะครับฉะนั้นเอาแหละถ้าไม่ได้คุมฮิญาบแล้วมาคุมฮิญาบก็ถือว่าอัลฮัมดุลิลละห์เนี่ยมัดอันยิ่งใหญ่แล้วส่วนถุงเท้ามันก็ต้องปิดแต่ถามว่าถ้าไม่คุมฮิญาบกับใส่ถุงเท้านะเช่นไปทำงานใส่ถุงเท้าแต่ไม่คุมฮิญาบอันนี้มันหนักกว่าใช่ไหมครับมุสลิมาหรือว่าผู้หญิงบางคนเขาก็ใส่ถุงเท้าใส่ถุงน่องอะไรของเขาฉะนั้นเมื่อได้คุมฮิญาบแล้วเอาแหละขั้นตอนต่อไปเนี่ยอินชาอัลลอฮ์ค่อยๆแนะนำแล้วค่อยๆบอกมะเราต้องปิดทั้งร่างกายนะในเรามะคุมฮิญาบก็ทำในละอัลลอฮ์รักนะครับก็เหลือสวมถุงเท้ามะก็พยายามสวมหน่อยนะแล้วตัวของเราเนี่ยเราสวมถุงเท้าแล้วก็พยายามสวมให้มะได้เห็นพูดด้วยแล้วเราก็สวมด้วยว่าเวลาเราออกจากบ้านเนี่ยเราก็จะสวมถุงเท้าเราก็จะใส่อะไรที่มันปิดเท้าของเราเนี่ยค่อยๆพูดเพราะมาถึงขนาดนี้เนี่ยเป็นกำลังใจให้เลยว่าเนี่ยมาชาอัลลอฮ์คุมฮิญาบแล้วเหลือเรื่องถุงเท้าเนี่ยไม่ใช่คือคนเขาอาจจะมองว่ามองข้ามเล็กน้อยไม่ต้องไปใส่หรอกคุมฮิญาบแล้วก็อาจจะเป็นมุมหนึ่งที่เขามองแต่ว่าเราก็อยากทำให้สมบูรณ์แต่อย่างที่บอกไปว่าถ้าใส่ถุงเท้ากับคุมฮิญาบถ้ามันต้องเรือหนึ่งใดมันคุมฮิญาบมันไม่ใช่ใส่ข้างล่างแล้วข้างบนเปิดนั้นมาข้างบนแล้วทำเน้นแล้วก็เหลือปรับเหมือนมุสลิมบางคนเนี่ยเขาอาจจะคุมฮิญาบแต่เขายังไม่เรียบร้อยเราอาจจะเคยเห็นใช่ไหมบางคนก็พันไปนู่นพันไปนี่ก็อาจจะยังปิดไม่เรียบร้อยแต่ตอนนี้แสดงเข้ามาคุมแล้วเขาให้ปรับว่าให้มันคุมให้เรียบร้อยให้มันยาวให้มันมิดชิดสีให้ชูชาดอันนี้มันเป็นสเต็ปเป็นขั้นตอนต่อไปแล้วครับผมครับน่าจะชัดเจนนะครับกับคำถามต่อมาครับลูกที่เกิดจากการซินามักถูกตราหน้าตั้งแต่เด็กครับแต่ทำไมพ่อแม่ถึงไม่ค่อยโดนผลจากการซินาอันนี้ก็วัลลอฮุตะอาลาอะลัมนะครับว่าคือสังคมมากกว่าแต่ในที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือแบบหนึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่เอาโทษกับคนที่ไม่ได้ทำความผิดและอัลลอฮฺจะไม่เอาโทษกับคนที่สำนึกผิดเช่นเดียวกันคือทุกคนก็มีความผิดนะครับก็ถ้าหากว่าเขาสำนึกผิดแล้วคือไม่จำเป็นจะต้องตราหน้าเขาเสมอไปเพราะบางทีการตราหน้ามันหมายถึงอะไรฮะการตราหน้าการหมายถึงว่าเขาไม่มีสิทธิ์แล้วฮะที่จะสำนึกผิดกับตัวไปหาอัลลอฮ์เขามีสิทธิ์ทุกคนและทุกคนก็ผิดทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะขออภัยโทษต่ออัลเลาะห์แล้วก็มีสิทธิ์จะกลับสวรรค์ขออัลเลาะห์ในทั้งสิ้นเลยดังนั้นผมจึงมองว่าไอ้ประเด็นที่ว่าไม่ตราหน้าคนที่ทำซินาอันนี้เป็นสิ่งที่ดีแล้วใช่ไหมฮะถ้าเขาอาจเกิดผิดพลาดมาก่อนเนี่ยเราไม่ตราหน้าเขาถ้าเขาตอบัตตัวแล้วก็อัลฮัมดุลิลละห์แต่ประเด็นคือไปตราหน้าคนที่เขาเป็นลูกซินาอันนี้ยิ่งเข้าไปใหญ่เราไม่สมควรที่จะไปตราหน้าใครทั้งสิ้นเลยนะครับสำคัญคือถ้าเราต้องการจะด่าว่าก็ตักเตือนเขาบอกด้วยกับคำพูดที่ดีความเป็นห่วงเป็นใยอย่างแท้จริงแล้วก็กลับมาดูที่ตัวเราจริงๆเราเองก็มันก็เยอะเหมือนกันที่เป็นความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยผมมองว่าถ้าเป็นแบบนี้ต่างคนต่างคิดแบบนี้เนี่ยมันช่วยได้หวังดีกับตัวเราเองต้องการปรับปรุงให้ตัวเราเนี่ยดีขึ้นหวังดีกับคนอื่นต้องการให้เขาเนี่ยเป็นคนดีขึ้นโดยที่เราไม่อยากที่จะให้ใครมารู้ความผิดของเราเราก็ไม่อยากให้ใครไปรู้ความผิดของคนอื่นเนี่ยการตราหน้าก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะเราไม่อยากที่จะให้ใครถูกตราหน้าเพราะเราเองก็ไม่ต้องการที่จะให้ใครมาตราหน้าเราเช่นกันครับ
ครับ คือ ครับ ผมเสริมนิดนึงมีนักวิชาการเนี่ยเขาถามมีคนถามนักวิชาการ ครับ ว่าลูกซีนาเนี่ยเป็นอิหม่ามนำละหมาดได้ไหมหรือจะมีบทบาทอะไรได้ไหม ครับ เขาบอกว่าไม่มีสามารถเป็นได้เป็นอิหม่ามได้ เพราะความผิดเนี่ยไม่ได้อยู่ที่เด็ก อืม ถามว่าลูกซีนาที่เกิดมาเนี่ยความผิดมาจากใคร บิ ผู้ห ไอ ญิงผู้ชาย ครับ บิอายีดันบินกุติรัต อันนี้คือส่วนหนึ่ง อ่า คือเขาเป็นสาเหตุโอเคการเสียชีวิตเนี่ยเนื่องจากเขาผิดอะไรฮะ อืม นี่ก็เหมือนกันเขา ครับ ถูกตราหน้าเขาผิดอะไร ผิดอะไร อืม ครับ เขาถึงบอกว่าไม่คือจะนำละหมาดได้เพราะบางคนเนี่ยเป็นลูกซีนาจริง แต่โตขึ้นมามาชาอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ให้ คือ รับ คือเขาเนี่ยเป็นคนดี เป็นคนอิสลามสังคมได้ แต่ความผิดเนี่ยมันอยู่ที่ผู้หญิงผู้ชายอยู่ที่พ่อที่แม่ที่เขาไปทำอย่างนั้น ครับ นั้นมันไม่ได้ความผิดไม่ได้อยู่ที่เด็กเป็นลูกซีนาแล้วเนี่ยจะนำละหมาดไม่ได้จะเป็นผู้นำสังคมไม่ได้เนี่ยไม่ใช่นะครับดังนั้นเนี่ยอันเนี้ยต้องกลับไปผู้ที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เขาเกิดมาคือผู้หญิงผู้ชายหรือพ่อแม่ ครับผมก็หมดเวลาแล้วครับสำหรับรายการซิรอตัลมุสตะกีมนะครับต้องขอบคุณพี่น้องที่ได้ให้เกียรติติดตามรับชมรายการของเรามาโดยตลอดนะครับผิดพลาดประการใดนะครับต้องขอมาอัพนะครับพี่น้องที่ติดตามรับชมรายการด้วยครับสำหรับวันนี้รายการซิรอตัลมุสตะกีมคงจะต้องบอกลากันไปก่อนครับหมดเวลาแล้วครับวะบิลลาฮิตอฟิก ครั้งหน้าก็ ครับ คือกลับมาพบกับเชฟรีดอน เชฟรีดอนนะครับ ก็อย่าลืมขอบคุณเชฟรีดอน ครับ อาจารย์อัตนานที่เป็นครับเปิดโอกาส รายการหลักเปิดโอกาสให้กับเราได้มา ครับ ร่วมรายการในครั้งนี้นะครับ ผม จะซักมุลลอฮ์ ครับ ค มุ รับ ลลอฮ์คอยรันครับบอกลากันไปก่อนครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์